วง Clash ครับนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคือในซองโทเปียเองเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Clash เนี่ยมันมาตลอดเลยพี่ คนคิดถึงคนฟังมีแฟนเล่าเพลงแล้วก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Clash เนี่ยคือพี่โอ๊บเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Clash ครับพี่โอ๊บเริ่มไปรู้จักหรือเริ่มมาทำงานกับ Clash ได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคือเอา day one เลยเนาะ day one เลยอยากรู้ day one day one เลยคือวันนั้นอ่ะมันเกิดเขาเรียกว่าเป็นการคัดเลือกศิลปินรอบสุดท้ายในการที่ศิลปินที่ตกค้างอยู่ในที่เราเซ็นไว้อะแล้วยังไม่ได้ออกไปอะไรเงี้ยแต่ที่ผมไม่ได้อยู่ในบอร์ดวันนั้นผมเป็นแค่โปรดิวเซอร์แหละซึ่งพี่ต่อแสนคมสมคิดแกเป็น MD ค่ายอัพจีตอนนั้นซึ่งแกก็ไปแล้วปรากฏว่าตอนนั้นมีปามี่ครับมีแคลสเท่าที่รู้นะฮะแล้วทุกคนก็เชียร์ไปปามี่หมดเลยไงส่วนแคสเนี่ยด้วยความที่เขาผ่านมา4ปีแล้วอยู่ในแกรมมี่ผ่านมาทุกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นจีนี่ไม่ว่าจะเป็นมอมิวสิกหรือว่าทุกค่ายที่อยู่ในนั้นเขาผ่านมาหมดเลยแต่ไม่มีใครคิดออกว่าแล้วสุดท้ายทุกคนมองไม่เห็น potential หรือว่าความพิเศษของเขาแสดงว่าหมายถึงว่าพี่ๆ Clash เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่พอประกวดเสร็จเข้าไปอยู่แกรมมี่แล้วเข้าแล้วแต่ไม่ได้ออกอัลบั้มอย่างเงี้ยหรอไม่ได้ออกฮะคือไม่มีใครมันยังเขามีเพลงก่อนแล้วนะเพลงก่อนอยู่นานมากแล้วนะแล้วไปมาหลายค่ายแล้วแต่ว่าไม่ผ่านเชี่ยมันไม่ผ่านฮะมันไม่ผ่านเพราะว่าวันนั้นน่ะดนตรีมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแบงค์ไม่ได้ร้องแบบนี้ครับแล้วทุกคนก็ยังจินตนาการไม่ออกว่ามันจะต้องยังไงก็ฟังดูแล้วก็เด็กก็ร้องใช้ได้นะก็ได้ประมาณนึงเขาคงมี potential ประมาณนึงแหละมันถึงติดอยู่ในศิลปินที่คัดเลือกนะแต่มันไม่มีใครเลือกไงทีนี้มันก็คัดออกแล้วปุ๊บสุดท้ายมาตกที่พี่ต่อเว้ยก็คือเหมือนกับว่าทางพี่ๆเขาบอกว่าต่อลองไปทำดูพี่ต่อก็โทรมาหาผมว่าแบบเฮ้ยอบแบบแม่งเขาโยนวงเฮียแล้วให้กูทำวะ ตอนนั้นนะแบบไอ้เฮียแม่งแบบนักร้องแม่งก็ดำแม่งแบบไอ้เฮียแบบกูนึกไม่ออกเลยมึงลองไปทำหน่อยสิอันไหนแกพูดอย่างนี้เลยมาพร้อมกับความหงุดหงิดโทรหาผมก็เฮ้ยแม่งขนาดนั้นเลยเหรอพี่ผมก็นัดเจอที่บ้านก่อนเลยครับมาถึงปุ๊บก็โอเคนี่นามันก็ไม่ได้แย่นะคือน้องมันก็ดูแบบเป็นคนคือแบงค์ตอนนั้นอายุ19เองนะมันก็ดูเป็นเด็กที่มีไฟแล้วก็มีเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเป็นเด็กรุ่นใหม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยที่มีความคิดกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะมุทะลุบ้างอาจจะแบบเด็กสมัยใหม่ก็จะมีความมั่นใจอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็หลังจากได้ฟังเพลงแล้วน้องหมวกถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอปรับดนตรีผมก็แบบลองขึ้นเป็นมิดี้ง่ายๆก่อนเลยค่อยๆมานั่งไล่กองไล่อะไรคือเราก็วางแผนว่าแต่วงนี้มันน่าจะมีซาวด์ใหม่คือตอนนั้นแกรมมี่เนี่ยทุกอย่างมันเป็นซาวด์เขาเรียกว่าซาวด์แกรมมี่ตอนนั้นครับอะไรก็จะเป็นซาวด์ประมาณเนี้ยวิธีการร้องก็จะประมาณเนี้ยในขณะที่วันนั้นมีเบเกอรี่ที่เป็นค่ายที่มีความ R&B ค่อนข้างสูงแล้วจะเป็นส่วนใหญ่ครับผมก็มองว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีล็อกที่แม่งร้องแบบติด R&B วะผมว่าทำไมวันนั้นแกรมมี่ไม่มีร้องแบบนี้แต่ผมอยากได้ร้องแบบนี้ผมก็มองภาพตรงนี้ก่อนแล้วผมก็ถ้างั้นผมทำดนตรีก่อนทำดนตรีขึ้นมาให้มันมีความแบบเป็นซาวด์ใหม่สำหรับวันนั้นเมื่อ20ปีแล้วนะเป็นความแบบใหม่แบบคิดแบบทุกอย่างนอกกรอบครับผมปกติผมจะตัดขอบเนื้อเพลงนั้นผมไม่ตัดขอบเนื้อผมจะปล่อยเลยว่าฉันเคยบอกเธอรู้สึกจะเบื่อวันก่อนซึ่งเธอไม่รู้หรือแบบเนื้ออะไรวะ คือถ้าเป็นผมจะตัดนะแต่ในผมมองว่าผมต้องการความอินดี้ผมปล่อยทุกอย่างคือพี่อ๊อฟอยากได้ซาวอะไรที่มันแบบที่มันไม่ใช่วันนั้นเลยไม่ใช่วันนั้นเลยที่มันจะเป็นแบบอะไรแบบที่มันแปลกๆไปเลยอะไรเงี้ยฮะครับ
ไม่ว่าวิธีการอาเลนวิธีการอะไรผมก็พยายามให้มันเป็นซาวด์ที่แปลกสำหรับวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งออกมาแล้วพอดีไซน์ร้องใหม่ก็คือแบงค์เปลี่ยนวิธีการนะลองแบบนี้ดูลองความ R&B ดูจริงๆมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วมันไม่เคยไปไหนไม่ใช่ของใหม่สำหรับเขาแต่เขาไปติดด้วยความเขาไปก๊อปปี้จากคนนู้นเขาก็ไปเรียนแบบวิธีการร้องพี่ๆเขามาแต่วิธีการร้องของตัวเองอ่ะเขายังไม่ได้ดีไซน์ซึ่งผมมาดีไซน์ให้ซึ่งเพลงก่อนเพลงเดียวเองผมดีไซน์ให้เพลงเดียวเลยแล้วหลังจากเพลงอื่นเขารู้แล้วเขาเป็นคนฉลาดนะเขารู้แล้วว่าอ๋อว่ะนี่คือร่องของเขาแสดงว่าเพลงที่ change กอด Clash จริงๆคือกอดใช่ครับเป็นคือเพลงก่อนผมมี2คำถามระหว่างทางผมอยากรู้ว่าวันนั้นที่พี่โอ๊บชวนพี่ Clash เข้ามาคุยครั้งแรกครับคุยอะไรกันเขาระบายอะไรหรือพี่ถามอะไรคือผมแค่มองว่าพี่โอ๊บเล่าให้ฟังว่าวงดนตรีเด็กวัยรุ่นวงหนึ่งที่ผมใช้คำว่าได้รองชนะเลิศการประกวดมาแล้วมันมีฝันอะมันได้เข้าค่ายไปแล้วอะแต่เหมือนเอาภาษาเอาง่ายๆมันถูกดองมันถูกดองอยู่ 3-4 ปีไฟมันโอ้โหมันน่าจะมอดพอสมควรนะพี่พลออกไปแล้วอะพี่พลไม่อยู่แล้วแล้ววันนั้นพี่คุยอะไรกับเขาหรือเขาคุยอะไรกับพี่จำได้ไหมเวลาผมจะทำศิลปินใหม่ผมจะเริ่มก่อนว่าชอบฟังเพลงอะไรกันวะทุกคนต้องทำการบ้านมาว่า1เพลงที่อยากคือเพลงที่ตัวเองชอบฟังผมอยากรู้รสนิยมศิลปินที่ตัวเองอยากเป็นแม่งคนละเรื่องนะบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราโตเราอยากเป็นคนนี้มากเลยอยากเป็นไมเคิลแจ็คสันอันนั้นคือศิลปินที่อยากเป็นครับแล้วก็ความถนัดเช่นเราสมมติเราโตมากับคณะลิเกแล้วเราร้องเก่งมากแต่ศิลปินที่เราอยากเป็นคือไมเคิลแจ็คสันแต่จริงๆเราชอบฟังเพลงป๊อปคือมันแตกต่างกันได้หมดคือผมต้องการเคมีตรงนี้ของทุกๆคนเพื่อเอามาปั่นมูนิเน็กแล้วรวมกันเพื่อให้มันเกิดมิติใหม่ผมต้องเอาความชอบทุกคนมารวมกันละทำเพลงออกมาแล้วให้ทุกคนชอบครับอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยโจทย์ที่พี่ต่อให้กับพี่โอ๊บมาเนี่ยแปลว่าพี่ Clash ต้องมีอัลบั้มแล้วเลยป่ะฮะหรือว่าไม่มึงไปดูก่อนเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ให้ลองไปทำมาดูแล้วให้ไป develop มาแล้วเอามาขายใช่ได้ไม่ได้เดี๋ยวอีกเรื่องนึงได้ไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันถ้าขายผ่านก็คือผ่านขายไม่ได้คือโชคดีนะ คือเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโมเมนต์สุดท้ายของ Clash เหมือนกันครับแล้วก็กลายเป็นว่าพี่โอ๊บมีมุมมองที่เล่ามาแล้วก็กลายเป็นเพลงกอดขึ้นมาใช่ครับตอนที่กอดขึ้นมาแล้วเอาพี่โอ๊บฟังครั้งแรกก่อนผมทำเองผมชอบอยู่แล้ว ยังไงผมก็ชอบเพราะมันคือทุกอย่างมันแบบกองทุกอย่างเราดีไซน์มาไงเรารู้สึกว่าประมาณนี้เราชอบแล้วน้องๆก็ชอบคือทุกคนเราก็เทสทุกคนฟังทุกคนชอบหมดไปเสนอปุ๊บผ่านแบบเหมือนเพลงนี้เป็นเพลงใหม่อ่ะเหมือนทุกคนไม่เคยฟังเฮ้ยดีอ่ะโอ้โหอย่างนี้ต้องโดนแน่ๆเลยเป็นอีกเรื่องไปเลยฮะแล้วก็เลยเดินหน้าสู่การวางแผนอัลบั้มเต็ม10เพลงทันทีเป็นอัลบั้มแรกคืออัลบั้มวันใช่ไหมวันอัลบั้มวันแล้วพี่พลกลับมาตอนไหนพี่โอ๊บคืออย่างนี้พอวันที่เราไปขายเพลงกอดผ่านแล้วครับลงมาจากตึกแกรมมี่ตอนนั้นอยู่ซีมิกอยู่ตอนนั้นลงมาถึงข้างล่างผมก็คุยเฮ้ยวงเราอะตอนนั้นมันไม่มีผลก็คือมีพี่แบงค์มีพี่แฮกสุ่มยักษ์แบงค์แต่ยังไม่มีพลกิฟต์อัพไปแล้วบอกเฮ้ยเพลงนี้มันใครเป็นคนเริ่มก่อนเพลงนี้มันเริ่มมาจากใครบอกเริ่มมาจากพลพี่อ้าวแล้วใครเป็นคนเหมือนกับว่าทำมันคือสุดท้ายพลเป็นคนตั้งหลักครับบอกเฮ้ยถ้างั้นน่ะพี่ว่าเราต้องชวนพลว่ะให้แฮกหยอดตู้โทรศัพท์ข้างล่างตึกซีมิกโทรไปหาพลเดี๋ยวนี้เลยว่ามันจะยังไงดีวะตอนนี้เราสำเร็จแล้วเราจะได้ทำแล้วมันจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พลก็ตอบรับแล้วก็มาเจอกันครับใช้เวลานานไหมครับกับอัลบั้มวันผมจำได้ว่าใช้เวลาแค่3 เดือนทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
เร็วมากนะ ไม่ถึง3 เดือนด้วยฮะ2 เดือนกว่าๆเอง หมายถึงพอมันปลดล็อกอันนึงได้มันพรึดเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่ เพื่อแต่ผมน้ำหนักลดไป5 โลเลย ใช่ตอนนั้นนะครับก็คือทำทั้งวันเลยอ่ะตอนนั้นนะครับClash เนี่ยตอนออกอัลบั้มแรกมาเนี่ยคาแรคเตอร์ของวง Clash ก็ชัดมากๆครับอันนี้พี่อบเข้าไปดูด้วยไหมฮะคืออันเนี้ยต้องคืออย่างแรกเลยคือแบงก์ก่อนเอาที่ตัวแบงก์ก่อนแบงก์เขามีความชัดอยู่แล้วในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะเป็นสิ่งเขาจะ go on แม้กระทั่งเรื่องทรงผมเรื่องการพูดการร้องอะไรเขาวางแผนไว้หมดเขาเป็นเด็กฉลาดเขาทีเนี้ยเชื่อไหมว่าแบงก์ไม่มีใครช่างไม่ได้ทำผมเขานะเขาทำเองหมดนะทรงที่ตอนนั้นกระถ่ายอะไรโมฮอคกันนะทุกอย่างเขาทำเองหมดเพราะเขาคือคุณพ่อเขาเป็นช่างตัดผมแล้วเขาก็มีทักษะเขาถือว่าหัวผมทำเองได้คนอื่นอยู่กับช่างไอ้นี่อยู่กับกระจกเหลาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นแบบนั้นซึ่งวิโอก็จะปล่อยให้คาแรคเตอร์ของวงเขาโกออนไปแบบธรรมชาติของเขาครับซึ่งวันนั้นผมเป็นแค่โปรดิวเซอร์ผมก็จะดูในพาร์ทของโปรดักชันในเรื่องของอิมเมจอะไรพวกนี้ต้องยกให้พี่ต่อแสนคมสมคิดเลยฮะซึ่งเป็น exec ซึ่งแกก็จะมาคอยดูก็คุยกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้ววางแผนต่อไป follow up ต่ออะไรเงี้ยผมทรงปุ๊บแหลมๆมาเสื้อกล้ามสีดำรอยสักใช่แล้วมันกลายเป็นคนทำตามทั่วประเทศเลยอันนั้นชุด2ใช่ไหมชุด2ที่แบบว่ามันชัดมากๆคือชุด2ถูกไหมชุด2คือชุดแรกเนี่ยเราต้องยอมรับว่าวันนั้นน้องเด็กมากครับแบงค์19พล21แก่สุดแล้วแก่สุดคือ21อ่ะแล้ว21เด็กเมื่อ20ปีที่แล้วนะไม่ใช่20ปีนี้ถ้าทุกวันนี้เด็ก20เก่งมากครับแต่สมัยผมหรือสมัยแคสนี่คือทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะมันก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญขนาดนี้แล้วเรากำลังทำงานใหญ่อ่ะพูดง่ายๆอ่ะผมก็เลยใช้วิธีที่ว่าวางแผนคือผมจะวางแผนไป 2-3 สเต็ปเสมอเลยผมก็วางไปแบบ 4-5 ปีเลยว่าเอ้ยถ้างั้นเรามองแล้วว่าความถนัดของแต่ละคนมันคืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีอะไรบางอย่างของเสน่ห์ของแต่ละคนหมดทั้ง5คนผมก็ผมดีไซน์แบงค์เสร็จแล้วครับต่อไปพลคือหัวหอกอยากรู้พี่โอมมองวางคาแรคเตอร์วางอะไรยังไงแต่ละคนยังไงบ้างพลคือหัวหอกที่เขาจะต้องเป็นแกนของวงเพราะนั้นเขาจะหนักสุดคือเขาจะต้องข้อแรกผมดูความถนัดในเรื่องกีตาร์เขาก่อนครับเขาเป็นคนชอบปิกกิ้งเขาเป็นคนปิกกิ้งเพราะนะแล้วผมก็มองว่าคนนี้อีกหน่อยจะต้องเป็นสายปิกกิ้งที่แบบมึงจะต้องโชว์ปิกกิ้งตลอดเวลาแบบว่าเป็นตัวท็อปเป็นตัวท็อปอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไปได้ผมก็เอาจักรชวินพี่จักรเพราะว่าตอนสนิทกันก็ทีมเดียวกันซีกันอะไรเงี้ยจักรช่วยพี่คิดดีไซน์หน่อยว่าเพลงก่อนจะพิกกิ้งยังไงเพราะตอนที่ผมทำเดโมครั้งแรกมาผมใช้มิดี้ทำเป็นเสียงกีตาร์เป็นพิกกิ้งซึ่งมันไม่ใช่พิกกิ้งอันนั้นนะครับจักจะมาดีไซน์ให้อีกทีให้มันยากขึ้นซึ่งแม่งยากจริงๆคือแบบขึ้นมาแบบโอ้โหคุณชวินนี่คือเข้าใจครับจักเบามือหน่อยลูก ไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าเราก็กำลังดีให้พลไปแบบให้กล้ามเนื้อมันสั่งเลยอะเล่นจนกล้ามเนื้อมันสั่งแล้วมันก็จะแบบถ้าเริ่มเพลงนั้นได้เดี๋ยวมันจะสเต็ปต่อไปมันจะไปเรื่อยๆอ่ะคนจะเจอโจทย์ยากขึ้นเรื่อยๆอันนั้นในเรื่องของสกิลการเล่นครับแต่ว่าในเรื่องของความคิดด้วยไงความรับผิดชอบพลมันเป็นแกนพลเป็นหัวหน้าวงด้วยเป็นพี่ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะต้องก็แบบก็มีการฝึกในเรื่องของคือพลน่ะเขาเป็นเด็กวงโยคือแคทเป็นเด็กวงโยยกเว้นแบงค์คือผมก็เป็นเด็กวงโยคือพวกนี้ถูกฝึกมาแบบทหารน่ะค่อนข้างคุยกันเรื่องวินัยง่ายหน่อยก็ดีตรงนี้คือนี่จุดแข็งของแคทคือความมีวินัยมันทำให้มันเติบโตได้อันนี้คือผลเขาก็จะเติบโตมาในแง่ของความเป็นคนที่ต้องบริหารวงด้วยทำเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจากตรงนั้นพี่แฮกล่ะครับเนี่ยแฮกเนี่ยผมก็มองว่าแฮกนี่เขาสายสโลว์เขาเป็นคนชอบล็อกเขาเป็นคนล็อกหนักมากอะไรเงี้ยผมก็สายเลือดทีนี้
ผมเป็นวงล็อกอยู่แล้ว ตอนสมัยเล่นกลางคืนนะฮะ ครับ ล็อกเลยเล่นนั่งล็อกอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมือกีตาร์ผมมาล็อกจัดเลยผมก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเรามาศึกษาวิธีการสโลว์แบบที่แม่งล็อกที่เป็นล็อกจริงๆกันที่เป็นล็อกที่ไม่ใช่ล็อกแบบล็อกเด็กๆอ่ะล็อกที่แบบสโลว์กันเป็นเรื่องเป็นราววิธีการขยี้ฝึกกำลังนิ้วยังไงอะไรเงี้ยฮะแฮกจะเริ่มต้นจากตรงนั้นครับการสโลว์โหดหนักปากยู่หน้าย่นบางทีสโลว์โหพี่แม่งยากกว่าอะไรเงี้ยไม่รู้ก็ต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ยฮะอันนี้คือตัวการวางคาแรคเตอร์การวางคาแรคเตอร์ใช่ครับพี่สุ่มกับพี่ยักษ์ล่ะสุ่มจะเป็นคนเงียบที่สุดครับเงียบที่สุดผมจะไปถอยไปตั้งที่ยักษ์ก่อนสุ่มเข้าถึงยาก สุ่มแม่งเงียบอย่างเดียวครับเข้าถึงยากคือแต่ผมรู้ผมนึกออกว่าหลังจากที่ส่งกันบ้านมาชอบอะไรเงี้ยผมก็เห็นแล้วล่ะแต่ผมจะตั้งที่ยักษ์ก่อนว่า2คนนี้ต้องมาคู่กันแต่ยักษ์เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของโมทีฟในเรื่องของริทึมครับความเข้าใจนอกจากริทึมแล้วยังเป็นคนเข้าใจในเรื่องของเมโลดี้ด้วยของคอร์ดด้วยเขาเป็นคนมีความรู้เรื่องดนตรีเยอะครับเพราะนั้นผมก็เลยมองกองของยักษ์เนี่ยว่ามันเป็นกองแบบเขาเรียกอะไรเป็นกองที่มีความอิสระเรียกว่าอิสระมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือในแพทเทิร์นแต่ละอย่างบางทีมันเอาตามความรู้สึกไม่ได้เอาตามแพทเทิร์นมันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นแบบนั้นแล้วก็ความถนัดของยักษ์ในบางลูกในอะไรเงี้ยมันเขามีความเป็นลูกถนัดส่วนตัวเหมือนเคนซิลก็จะมีลูกถนัดของเขายักษ์แคทก็จะมีลูกถนัดของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไรแบบนั้นเราก็พยายามศึกษาแล้วก็ให้เขาเติบโตมาในทางเรื่องของกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเป็นมือกลองล็อกจริงแต่ว่าไม่ใช่ศาสตร์อย่างเดียวคุณมีความกรุ๊ปคุณมีความแบบมีไดนามิกของมีความขัดมีความอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้แต่พี่สุ่มนี่คือจะเงียบสุดทีเนี้ยพอถึงลองสุ่มปุ๊บผมก็มาสุ่มไปกับยักษ์อ๋อโอเคผมแต่สุ่มจะเป็นมือเบสที่จะไร้ตัวตนไม่ได้สุ่มต้องมีตัวตนเสมอเพราะนั้นการวางเบสของสุ่มอ่ะครับจริงๆสุ่มกับขวัญอิดิโก้เนี่ยผมวางเบสคล้ายๆกันนะผมใช้วิธีเดียวกันคือคุณจะต้องเพื่อนเผลอคุณจะต้องมีลูกโผล่ขึ้นมาเพื่อนตรงนี้เพื่อนว่างคุณต้องใส่คุณหายไปไม่ได้คุณห้ามหายคุณไม่ใช่แบ็คอัพคุณคือศิลปินคุณจะต้องมีลูกและทักษะส่วนตัวของคุณเพราะนั้นผมก็จะพยายามขุดเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยซึ่งพอฟังพี่โอพูดแบบนี้คือมันมองเห็นภาพเหมือนกันนะว่าครับ Clash แข็งแรงฮะแข็งแรงมากๆด้วยเหมือนกันมากครับแข็งแรงมากซึ่งมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเป็นวงต้นแบบของวงดนตรีในยุค 2000 เลยนะเยอะมากเลยก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับพออัลบั้มวันออกมากระแสฟีดแบ็กผลตอบรับตอนนั้นเป็นไงบ้างอะครับพี่โอ๊บคือเรียกได้ว่าสมหวังแฮปปี้กันทุกฝ่ายมันไม่ใช่ร้านตลับมันไม่ใช่อะไรแต่ว่ามันคือกระแสสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งนั้นมากกว่าคือเฮ้ยแม่งวงใหม่แม่งโคตรเจ๋งโอ้ร้องโคตรดีแล้วขึ้นชาร์ตขึ้นอะไรกันเต็มไปหมดทุกคนหันมาเอ๊ะกันหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนเดอะทอยไหมวันแรกอะไรอย่างเงี้ยที่มาเฮ้ยมันโอ๊ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยออกมาปุ๊บมันคืออะไรชื่อวงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะมันจะมีความแบบโอ๊ยเอ๊ะกันทั่วบ้านทั่วเมืองตั้งแต่พอปล่อยปุ๊บมาเลยเพลงแรกเลยแล้วเพลงที่2ก็มีได้พี่เป็ดมนชีพมาเขียนเพลงรับได้ทุกอย่างซึ่งมันแบบโอ้โหตอกดอกนี้เข้าไปอีกตอกตุ๊บอยู่เลยฮะตายอ่ะคนฟังตายจริงเนื้อเขาดีมากแล้วเขาอ่านคาแรคเตอร์ของเขาก็เป็นคนหนึ่งในคนที่มีความสำคัญในการวางคาแรคเตอร์การเล่าเรื่องของแคลดด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่เป็ดมนชีพผมอยากรู้อย่างนี้พี่โอครับว่าแล้วพี่ในตึกอะที่แบบไม่รู้จะเอามันทำอะไรไม่รู้จะแล้วพออัลบั้มออกมามันเป็นแบบเนี้ย
มันคุยกันว่ายังไง ไม่รู้ ผมก็เป็นตัวเล็กตัวน้อยไง ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ายังไงนะ แต่ว่าโอเควันนี้เราได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหายเหนื่อยไหมครับตอนอัลบั้มแรกหมายถึงว่าจาก3เดือนที่พี่บอกคือผมว่าผมทำด้วยความสนุกอ่ะคือลืมกินข้าวกินปลาที่น้ำหนักลดไป5 โลเนี่ยไม่ใช่ความลำบากนะฮะด้วยความที่เราแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอย่างอื่นเลยอยากจะทำให้มันให้เสร็จอ่ะอยากจะมันมีไอเดียพุ่งพ่านที่อยากใส่ให้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยพี่โอ๊บทำยังไงให้ไฟของพี่ๆเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนทำอัลบั้มแรกคือจริงๆแล้วพอหลังจากที่พอเพลงผ่านไปทุกคนไฟกลับมาละพรึบเลยอ่ะพรึบเลยตอนนั้นฮะพรึบเลยมีไฟมีพร้อมแต่ว่าวันนั้นยังเด็กมากแล้วการเดินทางก็ไกลอ่ะครับแคสอยู่บางนาผมอยู่แคราย มันคือคนละโยชน์เลยฮะแล้วเขาก็ไม่ใช่แคสคือไม่ใช่เด็กบ้านรวยครับแต่นั่งรถแท็กซี่มาก็ไม่ใช่เขาก็ต้องนั่งรถเมล์มาการเดินทางที่3 ชั่วโมงกว่าถึงบ้านผมอะไรเงี้ยฮะแสดงว่าอัลบั้มแรกตอนทำงานอัดเพลงกันเนี่ยก็คือเช้ายันเช้ายันเช้าอัลบั้มแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผมที่เอายอดฝีมือมาลุมเลยแต่ของแคสเนี่ยก็จะได้มีโอกาสอัดอยู่จริงประมาณทัก 2-3 เพลงที่เหลือผมเอาคนอื่นอัดเอาคือผมต้องวางต้นแบบก่อนต้องวางลายมือก่อนอะไรเงี้ยแสดงว่าอัลบั้มแรกที่เป็นสตูดิโออัลบั้มจริงๆจะมีพี่ๆยอดฝีมือเข้ามาช่วยเยอะใช่เยอะมากฮะมีใครบ้างครับพี่โอ๊บตอนนั้นจำได้ไหมฮะตอนนั้นก็จะเมื่อกี้มีแจ็คชวินมาคนหนึ่งแจ็คชวินมีแจ็คไฟหั่งเบอร์โต้เดี๋ยวนะตอนนั้นแล้วก็จะมีวงไทม์เนี่ยฮะที่เป็นพี่เลี้ยงหนักๆเลยนะฮะตอนนั้นแล้วก็ประมาณนี้แหละครับที่เอามาช่วยกันวนเวียนความถนัดของแต่ละคนครับอย่างเพลงที่ต้องอันเตอร์หน่อยบางเพลงเงี้ยเฮ้ยพี่แจ็คเล่นนิดหน่อยว่ะแจ็คนี่เคยเล่นคือเหมือนเป็นวงเดียวกับผมตั้งแต่สมัยมหาลัยอะไรเงี้ยครับแจ็คเล่นนิดหน่อยอะไรแจ็คก็มาดีไซน์ให้อะไรเงี้ยฮะผ่านไปทีละเพลงค่อยๆดีไซน์กันไปถ้าอัลบั้มแรกคืออัลบั้มแจ้งเกิดจริงๆแล้วอัลบั้มถัดมาพีคกว่าเดิมอีกอัลบั้มถัดมาคืออัลบั้มที่ประสบความสำเร็จ Sound Check ถูกไหม Sound Check อันนี้น่าจะพีคสุดแล้วป่ะครับพี่โอ๊บที่สุดแล้วฮะมันเดินทางต่อยังไงครับพออัลบั้มแรกมันคือเสร็จแล้วพออัลบั้มแรกเนี่ยน้องก็เริ่มมีงานปะปายแล้วเริ่มมีอะไรบ้างแบงก์ก็เริ่มเก็บตังค์ซื้อรถโฟล์คเต่าได้คันนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบขับชนปุปะโปปะรถปะทะ ผมเรียกรถปะทะแม่งชนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรก็คือแล้วก็ทีเนี้ยผมก็มองแล้วว่าอัลบั้มต่อไปเนี่ยเราวางรากฐานไว้อัลบั้ม1แล้วนะอัลบั้มต่อไปเนี่ยคุณจะต้องอัดเองมันจะต้องเป็นตัวคุณ 100% เพราะว่าผมวางไว้แล้วตอนนี้คุณมีเวลาละแต่ที่มาด้วยความที่ว่าโอเคอัลบั้มแรกมันยังไม่รวยหรอกครับมันก็แค่พอใช้หนี้ใช้สินได้บ้างยังไม่หมดก็พอยังไม่ได้มีตังค์ยังไม่ได้รวยผมก็คนที่ทำงานหนักที่สุดคือพลแฮกวงล็อกกับมือกีตาร์มือกลองตีเสร็จก็เปิดตูดได้มือเบสอัดเพลงนึงแป๊บเดียวเสร็จไปได้แต่มือกีตาร์กว่าจะคิดลายได้ก็ตาเหลือกอะครับเพลงนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะมานอนบ้านผมเลยมาอยู่บ้านผมเลยนะ 2-3 เดือนอ่ะโหใช่พี่พลกับพี่แฮกกันนะครับใช่นอนกันอยู่3 คนทั้งอัดเนี่ยกิ้งกันอยู่ตรงนั้นแหละฮะอัดกันทั้งเช้าอัดกันไม่มีมันเหมือนกับไม่มีเวลามันเหมือนเราหลุดจากเวลาไปแล้วบางทีอัด10 โมงกินข้าวเสร็จตอนบ่าย 2ตื่นมา5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือมันเละเทะเลยคือสิงอยู่ตรงนั้นเลยสิงเลยฮะอยู่ตรงนั้นอ่ะ3 เดือนประมาณ3 เดือน3 เดือนได้เป็นอัลบั้ม Sound Check แปลว่าจะเป็นอัลบั้มที่ผมใช้คำว่าเป็นฝีมือของพี่ๆ Clash 100% มีคนมาแจมบ้างเพลงเดียวเองคือเพลงเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปเพลงนี้ดังมากนะใช่มีที่ผมเอามือกีตาร์ผมมาสโลว์คือผมมีโจทย์ในใจอยู่ไงแล้วว่ามันเดี๋ยวผมเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่อยากให้แฮกเอาไว้เป็นสโลว์แต่ว่าณวันนั้นน่ะแฮกอาจจะสโลว์ได้ไม่อย่างที่ผมอยากได้ผมก็เลยต้องเอาคนเพื่อนผมมาสโลว์อะไรอย่างเงี้ยแต่อัลบั้ม Sound Check เนี่ยก็น่าจะเป็นอัลบั้มที่พีคสุดแล้วใช่ทะลุล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ1.4 ล้านยูนิตอ่ะ
เป็นร้านสุดท้ายของแกรมมี่เพราะมันเป็นช่วงที่ถูก CD MP3 disrupt แล้วใช่แต่ Clash ยังสามารถที่จะทะลวงมาได้1.4 ล้านยูนิตเพลงไหนในอัลบั้มที่พี่โอ๊บชอบมากที่สุดมีไหมครับจริงๆก็ชอบหลายเพลงเลยนะฮะ โอ้บอกยากเลยอะหรือมีสตอรี่แบบไอ้เหี้ยทำงานโคตรยากเลยว่ะเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเพลงสุดท้ายที่ผมทำในอัลบั้ม Soundcheck คือเพลงเขาใช้น้ำตาผมทิ้งไว้ท้ายสุดแหละผมรู้สึกแม่งทำยากยังไงฮะคือผมมีโจทย์ผมมีเป้าอยู่ของผมอยู่อะแล้วมันยากแล้วพี่เป็ดเขียนมามันเพลงนี้ดีนะเพลงนี้ดีเลยแต่ว่าการวาง arrangement ของเขาเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ผมเป็นอีกแบบหนึ่งผมรู้เลยว่าผมทำเนี่ยพี่เป็ดอาจจะเกลียดผมก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาเมโลดี้พี่ไว้นะแต่ที่เหลือผมขอเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบตามอย่างที่ผมอยากได้แล้วกันอะไรเงี้ยผมใช้เวลานานมากแบบอะไรว่าเพลงสุดท้ายก็คือแบบมันแบบยังไงดีเนี่ยแล้วก็เป็นเพลงที่พลังจะหมดแล้วอ่ะเหมือนจะหมดแล้วอ่ะเพลงสุดท้ายอัดหมดนี่นะกูปิดมาสเตอร์แล้วอะไรเงี้ยเพลงนั้นเพื่อนผมสโลว์ครับมือกีตาร์วงไทม์เนี่ยสโลว์เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นเพลงสุดท้ายที่ทุกคนแยกย้ายไปแล้วอันนี้เหลือตอนสุดท้ายแล้วพวกผมนั่งหลับแล้วอะนั่งหลับอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงสโลว์ให้กูหน่อยสโลว์กูหน่อยอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนั้นเลยเฮือกสุดท้ายจริงๆมันเฮือกสุดท้ายจริงๆเพลงนั้นน่ะแต่สุดท้ายก็ได้แล้วดังมากด้วยนะก็นิวเอนที่อันดับ1ซึ่งนิวเอนที่อันดับ1ของฮอตเวฟมันขึ้นยากปกตินิวเอนที่อันดับ19แล้วค่อยๆไต่ขึ้นนิวเอนที่มันตึ้งมาที่1เลยอ่ะมันเราเพลงนี้นะใช่เป็น new entry ด้วยแล้วพอเป็น new entry เราขึ้นอันดับ1เลยไม่เคยอยู่อันดับอื่นเลยอ่ะ1เลยทีเดียวว้าวโหดมากตกใจผมจะจำชัดไม่ผมคนทางผมยังตกใจเลยเฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยวะ9 สัปดาห์ไม่ลงเลยตอน9 สัปดาห์ด้วยไม่ลงเลยอยู่งั้นน่ะแต่มันดังจริงมันดังมากดังตกใจแล้วก็เหมือนที่พี่โอ๊บบอกว่าก็คือมันกลายเป็นจุดพลุ Clash เต็มตัวในอัลบั้มที่2ใช่ครับในทางความเป็นโปรดิวเซอร์วางคาแรคเตอร์ทางดนตรีหรือทางเพลงของ Clash เนี่ยเราวางเขาเป็นวงอะไรฮะร็อกเป็นวงร็อกแต่เพลงช้าเพราะมากนะใช่ เป็นร็อกที่มีกลิ่น R&B แบบที่พี่บอกปะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาน้ำหนักเพลงในวงแคสเพลงช้ามันไม่ได้เยอะนะแต่มันเปี้ยงคนจะอยากเพลงช้าจริงๆอ่ะเพลงช้าของแคสก็จะในอัลบั้มนึงประมาณ4เพลงเองครับที่เหลือเป็นเพลงเร็วเพลงโหดเพลงอะไรแต่มั่งเพลงช้ามาทีไรแบบเหมือนเพลงช้ามันเขาเรียกอะไรมันแรงมากจนกระทั่งมันกลบหมดอื่นหมดเลยเพลงโหดเพลงวากเพลงอะไรเนี่ยหายหมดเหลือแต่เพลงนี้แหละเพลงช้าอย่างเงี้ยแหละคนจะมองว่าเพลงช้าเยอะจริงๆเพลงเร็วเยอะมากฮะแสดงว่า Clash เนี่ยถ้าแบบเอาอัลบั้ม Change จริงๆ Change ชีวิตครับก็คืออัลบั้มนี้แหละใช่อัลบั้มแรกเนี่ยวันเนี่ยน่าจะเป็นเขาใช้คำว่าเป็นอัลบั้มแจ้งเกิดแต่อัลบั้มเปลี่ยนชีวิตจริงๆของ Clash ใช่อัลบั้มปลดหนี้ปลดสินเลยฮะอัลบั้มนี้จากที่บอกว่าแบงค์ซื้อวอลฟกตู้เก่าๆครับพอจบวันนี้เขาขับคามันเกียร์เลยแจ๊ดโฟกเลยตัวคลาสสิกล้านกว่าเป็นรถที่คันที่2ด้วยคิดดูแบบคือแบบมันเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆอ่ะตอนนั้นโปรดิวเซอร์กับศิลปินในวันที่มันประสบความสำเร็จตอนอัลบั้ม2อะครับมันพีคคุยอะไรกันครับพี่อยากรู้อินไซต์ผมไม่เจอน้องเลยปีนึงอ่ะอัลบั้มซาวด์เช็คเนี่ยทำงานกัน3 เดือนกว่าๆครับแล้วผมไม่เจอกันเลยหายไปเลยหายจากชีวิตผมไปเลยเพราะว่างานเยอะมากแคสงานเยอะแบบไม่ได้เจอกันเลยฮะไปออกงานจ้างตลอดแล้วอย่างถัดจากพออัลบั้มซาวด์เช็คออกมามันจะมีอัลบั้มซาวด์ครีมครับเอาเพลงเก่าเอาเพลงที่ใน2อัลบั้มแรกเอามาเอาเพลงเพราะมาทำให้มันเพราะขึ้นครับนั่นอ่ะผมทำเองผมไม่เจอน้องเลยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าพี่โอ๊บเป็นคนครีเอทอัลบั้มนี้เองซาวด์ครีมผมไม่เจอน้องเลยผมต้องเอาเส้นร้องเก่ามาเอามาทำดนตรีใหม่
OJ Setter กับห่างโปเตโต้ ครับ มีใครอีกวะนั่นแหละแล้วกับผม3คนโม่กันอยู่3คนเนี่ยนานๆแคสจะโผล่มาเฮ้ยวันนี้ผมว่าเอามาอัดกีตาร์โปร่งตรงนี้หน่อยวันนี้ผมว่างมาอัดตรงนี้หน่อยแต่สุดท้ายคือแทบแคสแทบไม่ได้อัดเลยอ่ะ เพราะว่างานเขา ไม่มีเวลามาเลยฮะไม่ใช่ทั้งอัดร้องยังไม่มีเลยผมต้องเอาเส้นร้องเก่ามา แล้วทำไมพี่โอ๊บถึงอยากได้ซาวครีมขึ้นมาตอนนั้น พี่ต่อสายคมแกคิดว่าเฮ้ยมันแบบว่าเพลงมันพร้อมเยอะนะ เราอยากได้เพลงที่มันเพราะขึ้น แบบทำให้มันเพราะขึ้นอีก2เลเวลเลยอะจากที่มันเป็นล็อกๆเงี้ยบอกได้ผมก็ทำให้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นโมเดลที่ดีมากเลยนะปล่อยดีมากปล่อยแบบขายดีแบบตกใจเลยครับ ตกใจเลยแบบอันนั้นนะโอ้โหไป 5-6 แสนอะทั้งที่เหมือนเป็นอัลบั้มเขาเรียกอะไรถ้าเอาภาษาก็เหมือนเป็นอัลบั้มพิเศษมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้เจอกันด้วยกับศิลปินไม่ได้เจอกันด้วยแล้วตัวพี่โอ๊บเองในมุมของพี่โอ๊บอะครับในวันที่มันพีคมากๆอะครับพี่โอ๊บผมอยากรู้หน่อยว่าแบบที่เราทำมาปั้นเด็กกลุ่มนี้มาอะไรเงี้ยตอนอัลบั้ม2พอมันเป็นแบบเนี้ยตัวพี่โอ๊บเองมองมุมมองหรือความรู้สึกหรืออารมณ์เรามันตอนนั้นมันคือภูมิใจมันคือความภูมิใจแหละแต่จริงๆมันอยู่ในรถแมพตั้งแต่เดย์วันที่ผมวางแคสไว้แล้วมันไม่ได้มีอะไรผิดจากรถแมพเลยผมวันแรกตั้งอัลบั้มวันอะที่เขาขึ้นไป7-4คอนเสิร์ตตอนนั้นอะผมพิมพ์เข้ามือถือทุกคนเลยสมัยนั้นมันยังไม่มีไลน์อะไรเนาะแต่มันส่งเมสเสจเป็นข้อความผมก็พิมพ์บอกว่าโชว์ทุกคนดีมากแต่ที่ต่อไปทุกคนจะได้เป็นตำนานรอไว้ได้เลยอะไรเงี้ยครับว่าทุกคนจะต้องวงนี้จะต้องเป็นตำนานต่อไปในอนาคตแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะเราวางไว้แล้วว่าสเต็ป1คืออย่างนี้สเต็ป2คืออย่างนี้สเต็ป3คืออย่างนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นโปรดิวเซอร์ของ Clash คืออะไรครับคือแค่ทำให้ผมต้องเป็นคนดุอะแล้วมันแค่ก็ทำให้ผมขึ้นชื่อเรื่องความดุซึ่งก่อนหน้านั้นก็ดุแต่ Clash เพิ่มเลเวลให้พี่โอ๊คคือถ้าคุณต้องคุมวงล็อกครับที่พร้อมจะแบบเปรี้ยวกับคุณตลอดเวลาถ้าเราแบบเราเอาเขาไม่อยู่เราก็ตายอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นอ่ะเคยมีโมเมนต์ไหนที่พี่แบบดุเขาสุดชีวิตไหมหรือแบบโอ้ยมีเยอะครับมีเยอะมีแบบว่าเอางี้ผมโทรไปสมมติโทรหาแฮกก่อนคนแรกผมด่าแฮกเสร็จครึ่งชั่วโมงแฮกบ่อยพลโทรมาพลมาด่าคนครึ่งชั่วโมงแฮกบ่อยอยากโทรมาไล่เทียวคนไล่จนถึงไอ้แบงค์จนกระทั่งน้องไม่ต้องเอาพวงมาลัยมาขอโทษผมที่บ้านอะไรอย่างนั้นน่ะส่วนมากเรื่องที่พี่จะโกรธคืออย่างนี้ฮะเด็กวัยรุ่นมันก็จะมีความวัยรุ่นแหละมีความแบบไม่เชื่อฟังไม่เชื่อฟังมั่งล้นมั่งอะไรมั่งพยองมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเคี่ยนมั่งอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นมันเป็นวิธีการจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ดูด่าศิลปินแล้วนะผมบอกก่อนนะศิลปินทุกคนฟังไว้ด้วยนะครับแต่เมื่อก่อนนั้นนะคือเราเป็นคนคือผมเป็นคนใจร้อนแหละพูดง่ายๆอ่ะพอเจอแล้วเจออย่างนี้แล้วมันกระโปงปะโบ๊ะบ้ากันหน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วไม่แล้วครับบอกศิลปินคนเลยไม่มีแล้วแต่วันนั้นไม่เหลือไม่รอดจริงพี่โอ๊บเป็นโปรดิวซ์ให้กับ Clash มาอยู่กี่อัลบั้มครับพี่ทุกอัลบั้มจนถึงอัลบั้มสุดท้ายที่ไม่ได้โปรดิวซ์ฮะอัลบั้มสุดท้ายคือล่าสุดไม่ใช่อัลบั้มก่อนที่เขาจะยุบวงคืออัลบั้มนายอัลบั้มนายเนี่ยไม่ได้โปรดิวซ์ชื่อนายใช่ไหมใช่ถ้าผมจำไม่ผิดอัลบั้มไหนชอบสุดโอ้ยผมมีชอบทุกอัลบั้มเลยมันมีภาพจำหมดไงอัลบั้มไหนทำงานยากสุด Crashing เพราะว่ายักษ์รถคว่ำโอเคที่อัดกันอยู่ก็คือแบบเพิ่งอัดไปได้เพลงเดียวเองครับแล้วไปทริปมอไซค์กันแล้วก็เหินรถหลับในไงรถคว่ำดีที่ไม่ตายอ่ะคือหนักมากเพราะตอนนั้นเป็นข่าวเลยนะใช่ครับแล้วอัลบั้มมันต้องออกทีเนี้ย
เราทำยังไงล่ะปกติแล้วเราต้องอัดกลองไงครับทีนี้ผมก็ไม่อัดกลองผมก็เราก็อาจจะถือว่าเราก็อีโก้แหละเราก็รู้สึกว่าผมไม่ให้ใครมาตีแทนยักษ์ในมาสเตอร์แน่นอนเพราะฉะนั้นนะผมก็จะใช้วิธีที่ว่าผมทำเป็นกลองโปรแกรมนี่แหละครับโดยใช้ผมอะสวมวิญญาณยักษ์เพราะผมจะรู้ว่ายักษ์ตียังไงลูกยักษ์ลูกสโลปผมจะทำได้เหมือนยักษ์ตีเองคนเดียวเท่านั้นเพราะคนอื่นจะไม่รู้ลายมือยักษ์ครับเราก็เลยเป็นยักษ์แคสไปในอัลบั้มแคชชิ่งก็คือผมมาเป็นคนดีไซน์กลองทั้งหมดลูกกลองการส่งการอะไรที่คือเป็นผมทั้งหมดเลยผมก็คือคนตีกลองอัลบั้มแคชชิ่งจริงเหรอใช่แล้วก็ไม่มีคนมาแทนด้วยผมไม่ให้ใครมาแทนเพราะว่ามันไม่ควรมันลายมือมันจะเปลี่ยนฮะแคสเนี่ยเอาคนอื่นมาแทนไม่ได้นะผมซีเรียสเรื่องลายมือมากซาวมันจะเปลี่ยนความรู้สึกมันจะเปลี่ยนเพราะนั้นอ่ะผมคนเดียวเท่านั้นที่ผมจะสามารถที่ตีแทนยักษ์ได้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ ใช่ใช่ใช่จะเป็นแบบนั้นฮะแสดงว่าอัลบั้ม Crashing เนี่ยคือช่วงที่พี่ยักษ์รักษาตัวก็ไม่มีคนมาแทนแล้วก็พี่โอ๊บก็เป็นคนสโลว์กลองทั้งหมดเลยว้าวใช่โหดอัลบั้มนั้นโหดฮะแล้วติดเล่นเกมกันด้วยไงตอนนั้นอ่ะอยู่บ้านกันก็ยังเหมือนเดิมนะพลแฮกก็จะมาบ้านผมแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีรถมีลากันแล้วกลับกันได้บ้างละแต่ก็มาค้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากระแสของ Clash นี่ต้องบอกว่าในช่วง10ปีอ่ะในช่วงตั้งแต่อัลบั้มแรก10ปีมันมาแรงไม่มีแผ่วมาตลอดเหมือนกันนะพี่โอมใช่ไหมครับเพราะว่าหลังจากอัลบั้มนอกจากอัลบั้ม Success แล้วตัววงเองก็โอ้โหทัวร์กระหน่ำทัวร์กระหน่ำพี่แบงค์เองก็มีทั้งหนังใช่ครับมีทั้งโฆษณาวงเข้าครับมีโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้เต็มไปหมดทำไม่ทันฮะ ทำไม่ทันจริงๆอ่ะพอเพลงโฆษณามาทีก็คือมันตกที่ผมหมดไงเพราะน้องจะไม่มีเวลาแล้วเอาไงล่ะวางแผนกันยังไงล่ะมีเวลาว่างนิดเดียวก็ต้องเข้ามาทำเพลงกันแล้วอะไรเงี้ยฮะนิดเดียวก็ต้องทำอุดรนอนก็ต้องไปอ่ะครับสิ่งที่พี่โอ๊บเห็นชัดที่สุดในความฮิตของวง Clash ในฐานะสมมุติเป็นคนนอกนะมองเข้าไปสิ่งที่มันชัดมากว่าวงนี้ฮิตแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยเอางี้ในชีวิตผมเลยดีกว่าผมยังไม่เคยผมเจอปรากฏการณ์นี้ครั้งเดียวครับตั้งแต่ทำศิลปินมาคือคอนเสิร์ตแคสแม่งพี่แบงค์เป็นหลายร้อยเลยว่ะ คือเฮ้ยคนแต่งตัวเหมือนนักร้องแต่มันเยอะไปอ่ะ มันเยอะไปคือเฮ้ยพี่สักด้วยเลยนะสักไม่ใช่วาดนะเว้ยมึงสักมาอย่างนี้ทั้งเต็มไปหมดเลยนะเสื้อกล้ามดำผมแหลมแล้วสักมาแล้วพอรวมๆกันอ่ะเฮ้ยมันประหลาดเหมือนกันนะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ผมยังไม่เห็นมีศิลปินคนไหนนะที่แบบเฮ้ยคนแต่งตัวตามนักร้องกันหมดเลยจนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่เจอเลยมันเป็นภาพที่คงมีไหมอ่ะ Amazing มากนะมัน Amazing นะแล้วแบบหุ้ยเพลงฮิตเข้าใจครับแต่นี่คือแบบคาแรคเตอร์มันฮิตไปหมดเลยอ่ะเสื้อพี่แบงค์ตามตลาดนัดเต็มไม่หมดเลยอ่ะผมจำได้มันจะมีเขียนป้ายด้วยนะครับใช่ครับเสื้อวงแคลชแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหทุกหย่อมย่าฮะไม่ชอบอ่ะทุกหย่อมย่าเห็นแบงค์แคท100 กว่าคนในคอนเสิร์ตโอ้โหบางทีมันเกิน100อีกบางทีมันเยอะมากเลยอะคือเหมือนทุกคนตรงใจจะเป็นแบงค์มากันหมดอ่ะ7-8 อัลบั้มความสนุกของการเป็นโปรดิวเซอร์ของพี่โอ๊บมันคืออะไรครับความที่เราได้ทำใหม่ๆตลอดเวลาแคทไม่เคยอยู่กับที่ฮะแคทมีอะไรใหม่ๆให้ทำตลอดเวลาเราพัฒนาขึ้นตลอดเวลาเสร็จจากตรงนี้เสร็จจากตรงนู้นเราไปอัดเมืองนอกกันเราศึกษาเราได้โน้ตฮาวเมืองนอกกันมาเรามาพัฒนากันตรงนี้ปุ๊บเราเราลองเอาฝรั่งมาอัดเมืองไทยหรือเราลองกันทุกอัลบั้มเลยอ่ะลองสารพัดจะลองเพื่อที่จะให้เราเรียนรู้ในการที่เราวิธีการอัดเสียงวิธีการคอมโพสวิธีความคิดแบบฝรั่งเราเรียนรู้ทุกอย่างไปด้วยในการทำงานอะไรเงี้ยฮะมันสนุกมันพอมันไม่อยู่กับที่มันก็เลยสนุกกับมันตื่นเต้นตลอดมีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอัลบั้มที่พี่โอ๊บบอกอัลบั้ม9ใช่ไหมครับ9 Miss You Too9 Miss You Too ทำไมไม่ได้โปรดิวซ์ครับคือจริงๆนะต้องเท้าความนิดนึงจริงๆก่อนอัลบั้มก่อนหน้านั้นน่ะครับแคลสอาจจะยุบแล้วนะ
ไม่ได้มีนาย to meet you ด้วยนะอ๋อเหรอครับใช่แต่ว่าผมมายื้อไว้บอกเฮ้ยเอาสักอัลบั้มนึงว่าอะไรเงี้ยแล้วทุกคนจะเติบโตกันไปในแนวทางของตัวเองก็แล้วแต่เด็กมันร้อนตอนนั้นเด็กมันร้อนแต่ละคนมันก็แบบมันอิ่มตัวคือมันเจอหน้ากันทุกวันน่ะเหมือนผมที่บอกว่าทำไมวงไทม์ไม่นัดมันเจอหน้ากันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันแบบจริงๆแบบไม่ต้องเจอหน้าคนอื่นน่ะครับต่อให้ใครมีแฟนก็ต้องเลิกกันหมดอ่ะมันไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่กับใครได้นอกจากอยู่กันเองเพราะฉะนั้นอ่ะมันถึงจุดนึงมันก็แบบคงอยากเจอหน้าคนอื่นบ้างอ่ะมันอยู่กันมาตั้งจะเป็น10 ปีอะไรก็คงแยกย้ายทุกคนก็มีแผนที่จะทำของตัวเองครับโอเคผมยื้อไว้ได้1อัลบั้มจริงอัลบั้มก่อนหน้านั้นคืออัลบั้มอะไรนะเดี๋ยวนะ Rock of Ages Rock of Ages เนี่ยคืออัลบั้มสุดท้ายซึ่งจริงๆถ้าไปดูดีๆในนั้นมันจะมีเพลงสุดท้ายมันชื่อว่าเพลงสุดท้ายใช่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 เพราะว่าอันนั้นแหละคืออัลบั้มสุดท้ายจริงๆแล้วในนี้อัลบั้ม Night to Meet You คืออัลบั้มที่ถ้าคุณจะเดินต่อคุณตั้งหลักจากตรงนี้เป็นแค่ครึ่งอัลบั้มเป็นไซด์โปรเจกต์ครึ่งอัลบั้ม5 คน5 เพลงคนละเพลงคุณอยากจะเดินทางไหนต่อคุณโปะไว้ในนั้นอ๋อโอเคมันก็เลยเป็นแบบนั้นครับซึ่งพี่โอ๊คก็เลยไม่ได้ลงไปเป็นพี่เลี้ยงฮะเพราะทุกคนต้องโตแล้วทุกคนต้องโตแล้วทุกคนต้องโปรดิวเองแล้วต่อไปเริ่มจากตรงนี้แหละเพราะนั้นผมถอยเลยผมขออนุญาตได้ไหมครับถ้าตอบได้ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรพี่โอ๊ควันที่เขาบอกว่าเขาจะแยกกันอ่ะเขาเข้ามาคุยกับพี่โอ๊คปะไม่คุยเลยเขาตัดสินกันเองเลยแล้วเขามาบอกผมแล้วพี่โอ๊คได้ถามเขาไหมว่าโอเคที่พี่โอ๊คบอกว่ามันเจอกันตลอดเวลาเข้าใจแต่ว่าไม่มีคอนฟลิกต์เป็นการตกลงร่วมกันระหว่าง5 คนจริงๆผมก็แบบอยากจะเคกะโหลกอารมณ์นั้นนะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เพราะมันเหมือนกับว่าผมอยู่กับแค่ตั้งแต่วันที่เขาเป็นเด็กจนที่วันที่เขาเป็นโตจนถึงทำงานร่วมกันเป็นตั้งแต่วันที่เขาเป็นผมสอนเขาเป็นโปรดิวเซอร์จนวันที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานร่วมกับผมแล้วเพราะฉะนั้นมันถึงจุดที่เขาควรจะตัดสินใจเองอะไรได้แล้วผมไม่ควรจะต้องไปยุ่งกับเกี่ยวชีวิตเขาแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นไงแล้ววันนั้นทำไมถึงยื้อครับทำไมถึงยังอยากยื้ออยู่คือมันเหมือนกับว่าขอสักนิดนึงน่ะเราจริงๆเราในฐานะพี่เรามองเห็นไงว่าถ้าทำไปเรื่อยคุณก็ยังอยู่ไปได้เรื่อยๆคนยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่กราฟลงครับถ้าอยู่ในช่วงกราฟลงแล้วเลิกเนี่ยแต่มันช่วงกราฟขึ้นสุดแล้วคุณจะลงโอเคคุณบอกว่าคุณเท่คุณอย่างเงี้ยมันดีกว่าที่จะไปลงตอนผมก็เห็นด้วยคุณจะลงตอนนี้ในขณะที่กราฟคุณยังไม่ลงผมก็ไม่ว่าแต่แบบคุณก็ยังไปอีกอัลบั้มนึงผมขออีกอัลบั้มนึงแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ดีในการที่เขาจะเดินต่อด้วยไงในการที่ทุกคนมีโปรเจกต์พิเศษของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเอาแคสเป็นตัวตั้งเพื่อที่จะพุชตัวโปรเจกต์ของตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นเรื่องที่ดีเสียดายอะไรมากที่สุดครับตอนที่ Clash เขาจะยุบวงกันพี่โอ๊คผมทำใจไม่ได้นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าโหอยู่กันมาตั้งนานแล้วเราเห็นนะเราเป็นผู้ใหญ่ไงครับแล้วเราโตพอที่เราจะรู้ว่าเดี๋ยวมึงก็อยากกลับมา เราโตพอที่รู้ว่าเดี๋ยวก็ร้องใครดูแล้วกันแล้วมันก็มีวันนั้นแหละวันที่แบบทุกคนอยู่ไม่ได้ทุกคนอยากกลับอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่แบบอยากกลับมาในวันที่เขาลืมกันแล้วนะไอเราก็คิดอย่างนั้นไงแล้วแบบแต่ก็แล้วคือผมมองว่าไม่เห็นจะต้องบอกเลิกเลยก็คุณก็แค่แบบช่วงนี้กูทำไซต์โปรเจกต์แล้วก็ถึงเวลาก็ทำวงแคสก็ทำได้นี่หว่าครับบอกเลิกไหมวะอะไรเราก็คิดอย่างนั้นไงก็เป็นวงไปสิก็เป็นวงไปดิอยากจะไปเป็นอัลบั้มเดี่ยวอะไรเป็นไซต์โปรเจกต์ก็ทำไปบอกเลิกวงใหม่แต่ไม่ยอมเขาวัยรุ่นเขาโตแล้วเขาต้องตัดสินใจเองแล้วเราต้องเคารพในการตัดสินใจเขาเพราะเราไม่ใช่พ่อแม่เขานึกออกไหมเราไม่ได้เป็นอะไรเราเป็นโปรดิวเซอร์เขาแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาเขาต้องเดินต่อไงทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองเราไม่สามารถบอกได้ว่าทำอย่างนี้แล้วถ้าพี่ผมไม่มีข้าวกินผมกินข้าวบ้านพี่ได้ไหมมันก็เราก็ไปไม่ถูกกันนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับวันที่คือถ้าเกิดใครตามวง Clash ถ้าคนดูตามวง Clash จะรู้ว่ามันเป็นวันนั้นจริงๆที่รู้สึกคอนเสิร์ตมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ
แล้วก็พี่ๆก็ประกาศหลังคอนเสิร์ตก็ประกาศออกมาใช่ว่าเราจะแยกย้ายกันคือจริงๆแล้วประกาศตั้งแต่ในเพลงแล้วใช่แล้วก่อนจะถึงคอนเสิร์ตด้วยก่อนถึง MV ประกาศไปแล้วในตรงนั้นแล้วก็ไปนัดรวมส่งท้ายกันที่คอนเสิร์ตใช่ผมไม่ยืนร้องไห้เลยผมยังอยู่ตรงมิกอะเพราะผมก็ยังเป็นคนที่คอยดูอะไรต่างๆแต่ปกติคอนเสิร์ตแคสทุกครั้งผมจะคือคนปล่อยคิวทุกอย่างทั้งหมดแต่นายทวิตยูผมไม่ได้ทำอะไรผมก็แค่ยืนดูอย่างเดียวคอยบาลานซ์มิกอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองอะไรเงี้ยโอ้โหเศร้าอ่ะแต่ก็ต้องทำใจให้ได้มันต้องเดินต่อฮะคนเราเขาหายกันไปกี่ปีเหรอ7 ปี 7-8 ปีประมาณ7 ปีประมาณวันกลับมาล่ะครับเขาหมายถึงว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนกลับมารวมกันอ่ะมันเหมือนที่พี่บอกเดี๋ยวมึงก็อยากกลับมาใช่เขาได้พี่โอได้เข้าไปจอยกับเขาอีกครั้งไหมฮะมันคนละสถานะแล้วฮะคือมันเหมือนกับว่าเขากลับมาในฐานะที่ต่างคนต่างโตเป็นโปรดิวเซอร์กันหมดครับเขาโตมาทุกคนก็มีองค์ความรู้ในของแต่ละคนที่เขาอยากจะพิสูจน์มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำกันเองแล้วล่ะพลก็ไปเติบโตจากการเป็นโปรดิวเซอร์เกสโนว่ามาแบงก์ก็ทำอัลบั้มเดี่ยวแฮกทำ SDF แต่คือแต่ละคนเขาก็พุ่งพล่านมีไอเดียกันอยู่แล้วอ่ะครับผมก็มองแล้วมันน่าจะเป็นไม่น่าใช่เวลาของผมที่จะต้องเข้าไปตรงนั้นแล้วเขาได้มาคุยอะไรกับพี่ไหมครับในวันที่เขากลับมาอุ้ยนัดเจอกินข้าวอะไรกันก่อนที่จะไปก็คือนัดกินข้าวกันนัดอะไรกันมันเหมือนกับแบบไม่ไหวแล้วคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากรู้เขาคุยอะไรกันเขาถึงยอมกลับมากันทั้งที่ตอนมันพุ่งพ่านไปหมดอ่ะพี่โอ๊คจริงๆพี่มันเป็นความคิดถึงครับเป็นความคิดถึงว่าอย่างแบงค์ดูคอนเสิร์ตย้อนกลับไปดูคอนเสิร์ตตัวเองแล้วก็เฮ้ยพี่ผมแม่งอยากกลับไปอย่างนั้นอีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฟีลลิ่งแบบนี้กันอะไรเงี้ยฮะในช่วงโควิดนั่นแหละที่เขากลับมารวมกันแล้วก็ให้เกียรติมาเลยภาพผมขนลุกไปหมดเลยอ่ะผมโคตรรักเลยอ่ะแล้วแบบเราขนาดเราแบบเป็นแฟนเพลงอ่ะเรายังรู้สึกแบบเชี่ยกลับมาแล้วเว้ยกลับมาแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยแล้วในฐานะโปรดิวเซอร์คู่ใจคู่วงอ่ะมันรู้สึกยังไงบ้างวะพี่ดีใจไงเพราะเราอย่างที่บอกอ่ะเราก็มองว่าแค่เขาเป็นวงที่เขายังไปได้เรื่อยๆอ่ะเขาก็มีไอเดียอะไรของเขาไปได้เรื่อยๆแล้วมันประกอบไปด้วยคนที่เป็นโปรดิวเซอร์หลายคนรวมกันคนที่เป็นคนทำเพลงคนเขียนเพลงหลายคนรวมกันมันมีพลังอ่ะมันไปได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะดีใจแหละดีใจปลื้มเลยอ่ะแบบโอ๊ยกลับมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ดีใจได้แป๊บเดียวนะในพักนึงบอกพี่โอ๊คน่าจะรู้ว่าผมอยากถามอะไรต่อไปเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยทำไมอ่ะพี่อันนี้บอกคนดูก่อนทำไมคือก็กลับมาแล้วอ่ะแล้วทำไมแยกกันอีกแล้วอ่ะคือหลังทุกคนเติบโตไปแล้วเนี่ยมันเหมือนทุกคนก็เจอเส้นทางนะการกลับมาของวงแคสมันก็คือความคิดถึงความที่เราอยากกลับมาทำอะไรร่วมกันแต่เรื่องจริงอ่ะในชีวิตของคนอ่ะบางทีมันไม่สามารถที่จะไปอย่างนั้นได้ตลอดเวลาอย่างพลคงไม่สามารถที่จะไปอยู่วงแคสได้ตลอดเวลาเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ต้องเป็นผู้บริหารค่ายด้วยอะไรอย่างนี้ต้องรับผิดชอบเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยซึ่งมันจะเหยียบเลยหลายแคร์มากเลยแล้วมันจะทำให้แคสเองก็เป็นพาร์ทไทม์มันได้ให้แคสกลายเป็นสุดท้ายก็เป็นวงพาร์ทไทม์ของแต่ละคนเมื่อเวลาว่างมารวมกันอะไรมันก็คงจะเป็นจากตรงนั้นนะฮะที่ทำให้ทุกอย่างมันจะต้องสุดท้ายมันก็ต้องหยุดอ่ะอันนี้ขอถามตัดออกไม่ว่ากันนะพี่นะแต่มันจะมีข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันนะตอนที่เขาแยกกันครั้งล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีการผมเชื่อว่ามีเหมือนหยิกกันแรงอยู่ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่มันอันนี้เดี๋ยวนะคือมันไม่ใช่ทั้งหมดที่อยากหยุดแต่มันเป็นแค่ความเห็นส่วนใหญ่ที่อยากหยุดมันก็เลยแบบว่าคนที่เขาไม่อยากหยุดเขาก็จะทำใจไม่ได้ซึ่งผมเข้าใจ
ส่วนคนที่เขาอยากหยุดเขาก็มีเหตุผลที่แข็งแรงที่เขาจำเป็นจะต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะมันงานนี้มันไม่เอกฉันท์อ่ะมันไม่เหมือนตอนนู้นงานนี้มันไม่เอกฉันท์มันก็เลยแบบคนที่ทำใจไม่ได้ก็จะทำใจไม่ได้เพราะเหมือนกับกูฟินอ่ะกูยังฟินอยู่เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่โอพูดแบบนี้เห็นภาพครับเข้าใจง่ายครับแต่วันนั้นเดือดอยู่เหมือนกันนะใน Facebook อ่ะแต่เพื่อนคือเพื่อนฮะยังไงมันวงนี้เขาโตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานครับมันสร้างอะไรมาด้วยกันเต็มไปหมดอ่ะมันตัดกันไม่ออกหรอกครับในฐานะพี่ชายใหญ่ของวง Clash เขาจะกลับมาเล่นกันให้เราเห็นอีกไหมฮะมีสัญญาณอะไรบ้างไหมพี่โอ๊บไม่มีแต่ผมเชื่อว่าแต่ผมเชื่อว่าใหญ่มากผมเชื่อว่ากลับมีอยู่แล้วผมเชื่อว่ายังไงก็กลับอันนี้พี่โอ๊บเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวก็กลับแต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณยังครับผมยังไม่เห็นสัญญาณเลยเพราะว่ามันแต่ละคนก็ยังยุ่งอ่ะครับแต่ละคนก็คือแบบมันจะมารวมกันท่าไหนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไทม์ใช่นึกไม่ออกว่าจะรวมกันท่าไหนอ่ะแต่มาแน่มันต้องมีมันอยู่ไม่ได้หรอกจริงๆแต่แกจำแค่มันจะรอได้มันจะอึดกันไปได้แค่ไหนแค่นั้นเองอยู่ได้ไม่นานหรอกคือผมว่ามันอาจจะไม่ใช่การกลับมารวมวงที่ทำอัลบั้มก็ได้มันอาจจะรวมวงในไปเล่นคอนเสิร์ตก็ได้หรืออะไรเป็นกิจเป็นพิเศษก็ได้อะไรเงี้ยเป็นสเปเชียลโปรเจกต์ขึ้นมาใช่หรือเป็นคอนเสิร์ตพิเศษไม่รู้แต่ผมว่ามันต้องมีมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มีอ่ะผมคิดแค่เนี้ยขอแบบถ้าคนดูจะกลับไปหาเพลง Clash มาฟังในมุมของพี่โอ๊บนะ5 เพลง5 เพลงเลย5 เพลง recommend จากพี่โอ๊บคิดยากนะเนี่ย จาก overall นะครับจากทุกอัลบั้มผมจำภาพการอัดเสียงเพลงนั้นยังอยู่ได้อยู่เลยจนถึงทุกวันเนี้ยว่าวันนั้นเราอัดเบสอัดอะไรกันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับตอน Brainstorm ผมไปอัดที่ออสเตรเลียครับมันคือครั้งแรกที่เราไม่รู้เรื่องเลยเราอยากจะไปรู้โน้ตฮาววิธีการทำซาวด์แบบฝรั่งแต่การไป Rock of Ages เนี่ยเราไปแบบคนที่เราชำนาญแล้วเราไปแบบที่เราเรียนจบแล้วเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราได้ซาวด์ที่มัน complete มากๆสำหรับ Rock of Ages ทั้งที่ห้องอัดก็เล็กกว่าครับแต่ว่าให้ทุนน้อยกว่าแต่ว่าเราได้ซาวด์ที่เราต้องการแน่นกว่ามันแน่นแต่จริงๆก็มีอย่างเบนไฟรักนี่ชอบแน่ไฟรักนี่ชอบแน่ๆเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมันมีเหตุผลที่มันควรดังอ่ะในความรู้สึกของผมเพลงเนี้ยมันแบบนั่นคือเพอร์เฟกต์อ่ะครับมันคือเพอร์เฟกต์มันคือความเท่มันคือความทุกอย่างมันกลมแล้วก็ผมคงไม่ต้องนับเพลงกอดอะฮะไม่นับไม่ได้เลยกอดนี่สำคัญมากเพราะคือเพลงที่ทำให้ Clash เป็น Clash คนคงไม่เคยได้ฟังอ่ะคือมันนี่อินฟลายคือมันจะเป็นเพลงที่ถูกแบบโหดมากอยู่ในมันนี่อินฟลายอยู่ในอัลบั้ม Brainstorm ซึ่งเปิดมาไม่ใครรู้เป็นเพลงแคสอ่ะเดือดโคตรเดือดเดือดแบบโหดมากอะไรเงี้ยฮะครับอัลบั้ม Emotion อัลบั้มที่4อัลบั้มที่4อัลบั้มเนี้ยโหก็เรียกว่าเป็นจังหวะที่พี่แบงค์เขากำลังเห่อสแครชเราก็จะได้ยินซาวอะไรแบบนี้เข้ามาใช่แล้วคือปัญหาคือผมต้องอยู่กับมันไง ทั้งวันแล้วแม่งคือแบบแม่งตั้งเทิร์นสแครช2 อันแล้วคือแบบว้าวบอกแบงค์ไอ้เหี้ยโหกูจะตายห่าแล้วเนี่ยแต่มันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงจริงๆไอ้นี่โรคประจำตัวโรคประจำตัวอันนี้เป็นมันเป็นความเซอร์ไพรส์ของผมเพราะว่าวันนั้นน่ะคือเราไม่มองเราตอนนั้นเป็นเพลงนี้มันเป็นดิเรกชันใหม่ของแคท
ที่ยังไม่เคยทำแล้วมันพอทำออกมาปุ๊บว่ะกูเจออีกร่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะเป็นต่อยอดออกมาเหมือนหามันได้ดิเรกชันใหม่ๆคือจริงๆแล้วอ่ะเล่าให้ฟังก็ได้ว่ามันคืออย่างที่เล่าไปเมื่อกี้คือ Law of Agents เนี่ยไม่ใช่ Brainstorm อ่ะ Brainstorm วันนั้นเราผ่านอัลบั้ม Soundcheck เราผ่านอัลบั้ม Sound Cream มาพูดง่ายเรามีตังค์เรามีตังค์เยอะมากพอที่เราจะทำอะไรที่เราอยากจะทำใช่เราจะเอาใจตัวเองได้ละเรามีตังค์เยอะมากแล้วแบบชวนน้องๆเฮ้ยพี่ว่าเราถ้าเราอยากจะโตคือผมจะมองทีหลายปีผมจะมองเป้าไป 3-4 ปีเนี้ยผมมองว่าแคสมันต้องอยู่อีกนานแล้วถ้าเราอยากที่จะเป็นร็อกผู้นำเราต้องรู้โน้ตฮาวในการที่ว่าฝรั่งเขาทำงานกันยังไงวะมันตั้งใบยังไงมันตั้งกองยังไงวะไปเดี๋ยวพี่ออก 500,000 ผมเอาลงเงินผมละ 500,000 แคสมึงสักคนละ 200,000 ไหวไหมรวมกันไป1 ล้านครับไปช่องอัดปุ๊บไปลงกันวันนั้นแค่ยังหัวแหลมไอ้แบงค์ยังหัวตั้งอยู่พอจะไปปุ๊บแม่งโกนหัวฟุ้มโกนทำไมวะ ผมรู้สึกผมแม่งเม็กซิกันว่ะพี่ช่วงนี้เอ้าเฮีย แล้วภาพที่กูวางไว้นะคือทุกคนไม่ได้นึกออกว่ามันจะมีภาพนี้เกิดขึ้นมาแต่ว่าตอนมันโกนหัวมันยังไม่อะไรมันแค่โกนหัวแล้วแบบเดี๋ยวกลับมามันก็คงทำหัวตั้งเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปถึงปุ๊บโรคเพลงโรคประจำตัวแม่งมาว่ะเฮ้ยแม่งยังไงวะมันเป็นฮิปฮอปเว้ยวันนั้นมันยังไม่มีฮิปฮอปไงไอตัวคาราโอเช็คมีที่ไหนอ่ะครับอันนั้นคือเพลงใหม่เลยไงแบบเป็นร่องใหม่อ่ะมันทำให้ผมแบบว่ะแม่งก็ได้ว่ะแบงค์อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกมีสตอรี่กับเพลงนี้มันหักหลังผมแล้วก็คือแบบกูลงไป 500,000 นะมึงกลับมากูกะว่าอัลบั้มนี้แม่งต้องเปรี้ยงเลยแล้วมึงมาโหดขนาดนี้อยู่ดีก็หัวโล้นใส่เสื้อตาสก๊อตอะไรมาวะคว่ำไปเหมือนกันนะอัลบั้มนั้นน่ะก็คือแบบขายไม่ดีเอาตรงๆอัลบั้มนั้นขายไม่ดีที่สุดของแคสแล้วมั้งได้ทุกอย่างเลยฮะได้ประสบการณ์สารพัดเลยคือด้วยความที่เราบอกว่าเราพัฒนาตลอดอะทุกการพัฒนาทุก1เพลงเอาแค่เพลงเดียวแล้วกันทีละเพลงมันคือสำหรับผม1เพลงคือ1ปริญญาเลยนะในมุมของผมนะเพราะ1เพลงมันคือการศึกษาเรื่องใหม่เสมอ1เพลงใน1อัลบั้มมันคือแบบมันเหมือนกับว่าอัลบั้มนี่คือ1อัลบั้มคือ1ด็อกเตอร์สำหรับผมนะครับมันเหมือนกับเราได้ด็อกเตอร์สาขานี้เว้ยกูได้ด็อกเตอร์สาขานี้เว้ยอะไรแบบนี้ครับมันต้องเรียนรู้เยอะมากต้องเรียนรู้เยอะมากๆจริงๆการทำ1เพลงมันไม่ใช่ง่ายๆหัวใจของคำว่าโปรดิวเซอร์ผมย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นที่คุยกันอยู่ดีหัวใจของคำว่าโปรดิวเซอร์คือคำว่าโปรดิวเซอร์จริงๆผมมีปัญหากับคำนี้นะผมมีปัญหากับคำนี้กับหลายๆคนมากอาจจะยาวหน่อยได้ครับคือบางคนเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์ละกูทำดนตรีเขาเรียกว่าทำเพลงเป็นครับกูเป็นโปรดิวเซอร์ละกูสามารถสั่งให้คนนึงคนนี้อัดได้เป็นโปรดิวเซอร์ละหรือบางคนคิดว่าฉันเขียนเพลงได้ฉันเป็นโปรดิวเซอร์ได้แล้วแต่จริงๆแม่งผิดหมดเลยสำหรับผมคุณไม่ต้องทำอะไรเป็นก็ได้หรือคุณจะเก่งไปเลยก็ได้ผมไม่ว่าแต่ขออย่างเดียวคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเป็นอาหารยังไงศิลปินคุณรู้จักศิลปินดีแค่ไหนคุณสามารถที่จะเอาใจเขาไปใส่ใจเราได้แค่ไหนศิลปินโปรดิวเซอร์ถ้าเป็นโปรดิวเซอร์ที่ไปบังคับศิลปินทำนี่ผมไม่โอเคนะคุณจะต้องสามารถพูดให้ศิลปินเชื่อคุณหรือไม่รู้ล่ะคุณต้องเชื่อศิลปินหรือศิลปินเชื่อคุณต้อง2 อย่างนี้แหละแล้วคุณจะต้องไปด้วยกันข้อแรกเลยศิลปินที่ออกไปคุณจะต้องแฮปปี้กับสิ่งที่คุณทำให้ถ้าศิลปินไปแบบคุณไปบังคับศิลปินให้ร้องแบบนี้เขาอยู่กับเขาไปทั้งชีวิตนะลูกล้อนะครับลูกไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียนนะผมเคยเจอเคสนี้นะครับถ้าเขาไปแบบนั้นคุณรับผิดชอบเขาได้ไหมเพราะนั้นน่ะสิ่งเพลงจะอยู่ติดตัวเขาแก้นิดเดียวเพื่อเขาขอให้แก้ให้เขาเหอะคือคนเป็นศิลปินคนโปรดิวเซอร์หลายคนโดยเฉพาะเด็กใหม่ๆไม่ได้ความคิดกูต้องเป็นใหญ่โปรดิวเซอร์มีหน้าที่ซัพพอร์ตศิลปินให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดผมว่าตรงนี้คือสั้นที่สุดแหละในนิยามของความเป็นโปรดิวเซอร์มีหน้าที่ทำทุกอย่างเพื่อซัพพอร์ตให้ศิลปิน
เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วเขาแฮปปี้กับผลงานตัวเองมากที่สุดอันนี้คือคำจำกัดความที่สั้นที่สุดของว่าเป็นโปรดิวเซอร์ครับแต่จริงๆมันมีปลีกย่อยนะเช่นแบบว่าหมายถึงว่าถ้าเราทำงานคนที่เป็นศิลปินนะครับถ้าเราทำงานคนที่แม่งไม่เป็นศิลปินล่ะคุณก็ต้องบังคับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงคุณก็ต้องแบบเฮ้ยมึงเดินตามกูครับแต่ผมจะไม่ทำไงกับคนที่แม่งไม่เป็นศิลปินครับ แค่นั้นเองแล้วพอผมจะทำงานคนที่เป็นศิลปินแล้วคุยกันแบบศิลปินผมจะตามเขาผมจะไม่ตามตัวเองเพราะนั้นไม่มีทางที่ผมจะไปขัดใจใคร50ศิลปินเหตุผล50ของเรา50ผมจะเลือกศิลปินครับศิลปิน60ผม50ผม40ผมก็จะลองดีเฟนดูเลือกศิลปินยกเว้นแต่ว่าศิลปินข้ามเส้นเฮ้ยตรงเนี้ยอันตรายลูกอย่าไปตรงนี้ไม่ดีเราก็จะมีเหตุผลเพื่อให้เขาเชื่อก่อนถ้าห้ามอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีเคสนี้มันโดนมาแล้วมันเป็นแบบนี้มันมีเคสนี้มันโดนมาแล้วแบบนี้เราต้องมีความเข้าใจและมีประสบการณ์มากพอที่จะอธิบายให้เขาฟังได้ว่าอย่างนี้มันไม่ดีจริงๆไม่ใช่ยกเมฆว่าไม่ดีเชื่อกูเถอะคำนี้อย่าพูดกับเด็กครับอย่าพูดกับศิลปินเฮ้ยเชื่อพี่น้องไม่ได้มันต้องมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่โดยรวมแล้วโปรดิวเซอร์คือคนที่ต้องทำศิลปินให้เป็นศิลปินอย่างที่เขาควรจะเป็นมากที่สุดเท่านี้เลยฮะนี่คือใจมันของใจความของมันขอบคุณครับพี่โอครับยินดีครับขอบคุณซองโทเปียมากครับขอบคุณครับตั้งแต่พอเราเริ่มรู้จักวงพอสขึ้นมาเราจะเห็นว่า20กว่าปีเนี่ยเกือบ30ปีเนี่ยเพลงของพอสมันยังคงทำงานของมันอยู่เสมอครับแล้วก็รวมไปถึงผมจะมีคำส่วนตัวเรียกพี่ๆวงพอสอันนี้ถ้าเกิดได้ต้องขอผมจะเรียกว่าเป็นเหมือนพวกแมว9ชีวิตตายไม่เป็นอะไรเหมือนเพื่อนผมเรียกนกฟินิกซ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบอมตะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาอันแรกก่อนที่ผมอยากรู้พี่นอเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นดนตรีคนฟังเพลงหรือติดตามวงพอสจะรู้ว่าฉายาหนึ่งของพี่นอคือมือเบส100 วง ผมอยากรู้ว่าไอ้คำเนี้ยยังไม่ต้องว่ามันมายังไงแต่อยากรู้ว่ามันได้มาก่อนหรือหลังการเกิดพอสหลังครับหลังผมจำได้ด้วยว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรแสดงว่าก่อนหน้าที่จะเป็นมือเบส100 วงเนี่ยเป็นพอสมาก่อนเป็นพอสก่อนพอสที่ก่อนทุกอย่างเลยพอสคือจุดเริ่มต้นในสายบันเทิงธุรกิจบันเทิงของผมประกวดโค้งมิวสิกอวอร์ดอันนั้นมันสมัยมหาวิทยาลัยอันนั้นก็จะไม่ได้เรียกว่าไม่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นพอสใช่ไหมผมถือว่ามันเหมือนพรีมันเหมือนพรียังไม่เริ่มผมนับการประกอบอาชีพผมว่าสตาร์ทตั้งแต่จบมหาวิทยาลัยก่อนหน้านั้นมันมีบ้างครับที่ผมไปเล่นกลางคืนเล่นแจ๊สซึ่งก็ได้ตังค์นะแต่ผมคิดว่ามันเป็นการทดลองผมสตาร์ทอาชีพจริงๆผมจะนับจากผมเรียนจบนั่นคือผมเซ็นสัญญากับเบเกอรี่มิวสิกซึ่งผมเซ็นสัญญากับเบเกอรี่ตั้งกับผมอยู่ปี4เทอม1ครับเหลือแค่อีกเทอมเดียวผมถึงจะเรียนจบแล้วผมก็ไปฝึกสอนตอนไปฝึกสอนผมเป็นวงพอสแล้วนะเซ็นสัญญาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอัลบั้มแต่ผมก็เล่นดนตรีกลางคืนมาเล่นแจ๊สเล่นอะไรมารุ่นพี่ให้ไปแทนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้คือเล่นอาชีพมาบ้างแล้วพรีพอสนี่มันคืออะไรฮะพรีพอสมันคือช่วงเวลาไหนก่อนหน้าที่พอสจะอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าในช่วงก่อนที่ผมกำลังจะเรียนจบนี่แหละคือตอนอยู่ปี2ในปี93เนี่ยมันมีประกวด Thailand Folk Music Award คือตอนปี1ผมก็ประกวดฮะแต่ผมตกรอบแค่คือชนะในรอบมหาวิทยาลัยฮะแต่พอเข้าไปอีกก้าวนึงไปเจอสถาบันอื่นเราก็ตกรอบผมเล่นกับรุ่นพี่กับเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนนั้นผมอยู่ปี1พอผมอยู่ปี2เนี่ยรุ่นพี่ชวนให้ประกวด Thailand Folk Music Award แต่ว่าเป็นประเภทโฟล์กซองเขาประกวด3อย่างนะฮะแบนด์โฟล์กซองแล้วก็ขับร้องเดี่ยวผมประกวดโฟล์กซองตอนอยู่ปี2ตอนนั้นน่ะ A Pos อยู่ปี1และ A ก็โดนชวนให้มาเล่นด้วยกันกับผมแต่ A อ่ะรุ่นพี่ชวนให้มาเล่นเพอร์คัชชั่นไม่ได้เล่นกีตาร์ด้วยคือรุ่นพี่ผม2คนเล่นกีตาร์แล้วผมมาเล่นดับเบิลเบสแล้ว A เล่นเพอร์คัชชั่นพี่คนนั้นที่มาชวนเนี่ยคือพี่ค้องมงคลคนแต่งคืนนี้ขอหอมให้โยคีเพย์บอยอดีตสมาชิกด้วยทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่กับโยคีเพย์บอยอยู่ยังเป็นสมาชิกกับโยคีเพย์บอยอยู่ครับคือเราพอขึ้นประกวดแล้วไอ้วงเนี้ยมันเข้ารอบไปเรื่อยๆจนทะลุไปถึง5ทีมสุดท้ายหมายถึงวงที่มีพี่เอพี่นอเนี่ยใช่ครับกับรุ่นพี่อีก2คนโฟล์กซองเนี่ยครับไปถึง5ทีมสุดท้ายครับแล้วผมก็ไปเจอโจ้ก็ชนะมาในสายขับร้องจนถึง5ทีมสุดท้ายเหมือนกันผู้เข้ารอบถึง5ทีมสุดท้ายเนี่ยไปแคมป์แบบไปเข้าแคมป์ด้วยกันที่เมืองการผมจำได้เลย
แล้วก็จะมีทั้งหมด15ทีมโฟล์กซอง5ทีมแบนด์5ทีมแล้วก็ขับร้อง5คนครับก็คราวนี้มันก็เข้าไปคราวนี้จะบอกว่ามันมีหลายทีมด้วยนะคุณโอมบอดี้สแลมก็อยู่ในนั้นเขาเป็นนักร้องจากจันทร์เกษมจากบ้านสมเด็จก็มีจากบ้านสมเด็จก็จะมีมาดกรุ๊ปไรเดอร์เนี่ยด้วยโอ้พี่มาดใช่มาดเป็นรุ่นน้องผมแล้วคราวนี้เขาประกวดคือไอ้พวกเด็กดนตรีสมัยก่อนมันเจอกันหมดนะครับเพราะว่า Thailand Folk Music Award มันทำให้เราเจอกันหมดมันเป็นเวทีใหญ่คือยุคนั้นเนี่ยอันนี้ผมขอความรู้เพราะตอนนั้นผมน่าจะไม่ได้อยู่กรุงเทพแน่ๆครับถ้าเมืองไทยเวทีประกวดดนตรีใหญ่ๆยุคนั้นก็จะมีโค้กมิวสิกอวอร์ดครับฮอตเวฟสำหรับมัธยมครับถ้าระดับอุดมศึกษาคือ Thailand Folk Music Award แต่ถ้าเปิดเป็นโอเพ่นทั่วไปคือ Nescafe Nescafe Thailand Band ผมจำได้มี Thailand Band ผมไปไม่ถึงโอ้นั่นสิงสาราสัตว์พี่ไปหมดบอกโอ้โหแต่ไม่หมดไม่ไหวหรอกแสดงว่าแต่ละเวทีมันจะมีทั้งเลเวลและอายุมันแบ่งดิวิชั่นครับคือถ้าเกิดคุณเป็นมัธยมฮอตเวฟคือเวทีที่คุณต้องทำผมว่าตอนนั้นฮอตเวฟน่าจะยังไม่มียังไม่มีด้วยเพราะว่าฮอตเวฟมีปีแรกๆผมเป็นกรรมการแล้วเหรอนั่นแสดงว่าผมเป็นวงพอดแล้วแสดงว่าโค้กมันมาก่อนโค้กมาก่อนมีโค้กมีเป๊ปซี่มีเนสกาแฟมีอะไรไทยแลนด์แบนด์อะไรแต่ในกาแฟนี่คือเวทีผมจะว่าเวทีปรับเซียนมันสำหรับพวกมืออาชีพคือเราจะสมัครก็ได้ผมก็เคยไม่เข้ารอบอะไรเลยร่วงอยู่แถวนั้นโอ้จะไม่ไหวได้ไงเราเด็กนิสิตเจอพวกรุ่นใหญ่ไม่ไหวหรอกเข้าแคมป์พอเข้ารอบพี่นออยู่ในสาขาโฟกซองใช่ครับแบนด์ก็จะมีแต่พี่โจในสาขานักร้องหนึ่งในนั้นน่ะมีพี่อ้วนคาราบาวด้วยนะหุยเขาประกวดรุ่นเดียวกับผมเหรอแกต้องจำผมได้เพราะเราเจอกันในแคมป์โค้กแกเป็นมือกลองของจันทร์เกษมโหจริงจะบอกว่าไอ้โค้กเนี่ยเหมือนเป็นปีตำนานเหมือนกันนะไอ้โค้กเนี่ยผมเจอคุณออฟบิ๊กแอสด้วยนะปีถัดมาบิ๊กแอสอยู่ในวงจากจันทร์เกษมหรือบ้านสมเด็จผมไม่แน่ใจแต่ชื่อวงว่า813ผมเจอพวกเขามาตั้งนานแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็เป็นประกวดอยู่นี่แหละผมจำได้ในวงเขาเล่นเพลงอะไรเพราะว่ามันจะเล่นมันเป็นประเพณีกันเลยฮะคือวงนี้ผมจำได้บ้านสมเด็จปีนี้มือกองออกเพราะว่าไอ้นั้นจบไปแล้วไอ้นี่เข้ามาแทนเรารู้คู่แข่งขันเราด้วยคือปีต่อปีจะเริ่มเห็นหน้าเห็นตาใช่แล้วจะบางคนก็เจอไอ้นี่ทุกปีเลยไอ้มือเบสคนนี้มาแล้วแต่มันเปลี่ยนมือกีตาร์เพราะมือกีตาร์มันจบแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนฟุตบอลน่ะเราจะเห็นคู่แข่งขันตลอดเวลาเลยจากวงของโฟล์กซองกับนักร้องมันมาบรรจบกันได้ยังไงคือไปแคมป์ด้วยกันเนี่ยเขาก็ให้เราก็จะรู้จักกันหมดนะฮะเพราะว่าก็จะอยู่ในแคมป์เราก็จะดื่มน้ำส้มร่วมกันโอเคก็จะสนุกสนานกันไปแล้วเขาให้จับบัดดี้ครับเอกับโจเขาเป็นบัดดี้กันเขาได้บัดดี้กันผมเห็นในนักร้องฟูเนี่ยมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับแต่ก็ไม่รู้มันจะชนะหรือเปล่าเราก็ไม่ได้สนใจนะจนกระทั่งแบบเสร็จปั๊บก็มาประกวดแล้วผมก็ไม่ได้ที่อะไรเลยตกรอบแค่5ทีมนั่นแหละแล้วก็แชมป์ประเภทนักร้องคือโจ1993หลังจากนั้นก็จบไปพวกที่ชนะเนี่ยเขาก็เอาไปอเมริกาว้าวไปทัวร์อเมริกาจากสปอนเซอร์คือโค้กจัดการโจผมก็ไปอเมริกาอะไรของเขาคราวนี้เราก็แยกย้ายปีถัดมาผมประกวดอีกผมอยู่ปี3แต่คราวนี้ผมทำวงใหญ่แล้วก็ประกวดโจเขาก็จะมาเจอโฟกซองเหมือนเดิมไม่ฮะเป็นแบรนด์แล้วขยับมาประกวดแบรนด์ทีนี้ผมก็เจอโจเพราะว่าตอนที่เขาโปรโมทประกวดเนี่ยเขาจะเอาแชมป์ปีที่แล้วมาทัวร์มาทัวร์ตามมหาลัยต่างๆคือจริงๆจะบอกว่าโจเขาดังในหมู่มหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะเขาเป็นแชมป์ Thailand Folk Music Award แล้วมันหน้าตาหล่อตอนมาประสานมิตรผมยังยืนดูอยู่มันยืนร้องเพลงมันหันมาเจอผมมันก็อะไรเงี้ยไอ้นี่คือประกวดโค้ดด้วยกันแต่ว่าไม่ได้ทำแบรนด์ด้วยกันผมก็ไม่เคยเล่นแบรนด์กับ A อีกเลยกับบอสไม่เคยหมายถึงว่าพอปีถัดมาพี่รอเซตแบรนด์ตัวเองขึ้นมาก็ไม่มีพี่ A ไม่มีเป็นแก๊งอื่นครับA เขาก็ไม่ได้ประกวดอีกเลยนะเหรอแต่เราเป็นเด็กดนตรีที่เราเจอกันอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับแล้วปีนั้นผมก็ไม่ได้ชนะก็เป็นมหาลัยอื่นชนะแล้วก็หลังจากปี3ผมก็เลิกละไม่ประกวดพอตัวเองอยู่ปี4ผมรู้ตัวว่าผมกำลังจะจบควรเอาใจใส่เรื่องของการทำวิทยานิพนธ์แล้วก็เตรียมตัวจะฝึกสอนก็เลยคิดว่าเป็นครูแน่ๆใช่ครับอาจจะไม่เป็นครูผมอาจจะไปเรียนต่อแต่ตอนนั้นผมหัดเล่นแจ๊สแล้วครับอาจารย์ก็เตรียมไปส่งไปเรียนต่อต่างประเทศเดี๋ยวอาจารย์ติดต่อให้อะไรพวกนี้ครับแล้วคราวนี้พอถึงตอนนั้นนะตอนขึ้นปี4เนี่ยมหาวิทยาลัยเขาพวกแก๊งที่มหาวิทยาลัยเขาจะทำวงประกวด Thailand Folk Music Award อีก
ผมให้รุ่นน้องไปเล่นแทนเป็นรุ่นน้องเล่นเบสซึ่งปีนั้นน่ะพี่บอสประกวดบอสอยู่ปี2แล้วเอก็ไม่ได้เล่นด้วยมือกีตาร์คือคุณชุวงซิลนักร้องคือครูบิ๊ก AF โอ้โหมันเป็นเพื่อนกันโอ้แบบชุวงซิลเล่นกีตาร์บอสพอตีกลองเหมือนเครือข่ายขายตรงเหมือนกันนะแบบโยงใยกันแบบสนุกมากครูบิ๊ก AF เป็นนักร้องชื่อวงว่าอินซีทองตอนผมประกวดปี3ชื่อคณะจันทราบันเทิงศิลป์มันชื่อนี้พี่น้องเอากลับมาทำโปรเจกต์ไม่ใช่ใช่ใช่แต่มันชื่อวงตอนนั้นครับคือตอนนี้พอทำวงประกวดเนี่ยตอนนั้นน่ะส่วนหนึ่งอ่ะผมเตรียมตัวจะทำทีซีดครับทีซีดที่จะจบผมนึกว่าจะทำผมไปเรียนแจ๊สเนาะจะเอาดนตรีแจ๊สกับล็อกคอมไบน์จะทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ผมก็เริ่มมองว่าเอ๊ะรุ่นน้องคนไหนที่ยังเหลือบ้างผมแค่รู้สึกว่า A อ่ะน่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วขณะเดียวกันเนี่ยตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมเคยเห็น A เอาเพลงตัวเองมาเล่นผมก็รู้ว่า A มันทำเพลงผมก็เลยไปหาเฮ้ย A ว่างอยู่เปล่า A บอกว่างเฮ้ยช่วยทำทีซีดหน่อยเนี่ยพี่จะทำล็อกกับแจ๊สปนกัน A บอกเอาดิเนี่ยเขาทำห้องซ้อมมีสตูดิโออยู่ที่บ้านง่ายๆครับเฮ้ยสะดวกเลยผมก็เลยไปหา A ไปทำงานอยู่กับ A คลุกอยู่ด้วยกันครับช่วงประมาณปี4เทอม1ก่อนที่ปี4เทอม2ผมจะไปฝึกสอนหลังจากนั้นเราก็เริ่มคลุกกันแล้วก็มี2คนฮะมือกลองตอนแรกที่มาเล่นให้เราคือพี่เชษฐ์สมัยบัฟฟาโลว้าวเพราะผมรู้จักแกจากพี่เต็นผมรู้จักวงนี้มานานแล้วพอผมไปให้พี่เชษฐ์ช่วยตีกลองให้ก่อนเนี่ยซึ่งตอนนั้นสมัยบัฟมาหรือยังฮะหมายถึงยังไม่เป็นสมัยบัฟยังเป็นพี่เชษฐ์มีพี่มือเบสอีกคนนึงแล้วก็มีพี่หนึ่งเขาทำวงกันชื่อวงเวียนใหญ่เล่นให้สุบุญเลี้ยงเป็นแบ็กอัพสุบุญเลี้ยงพี่คนมือเบสชื่อพี่ออสแต่ผมจำมันสลับอย่างนี้นะครับมือกลองคือพี่เชษฐ์มือกีตาร์คือพี่เต็นใช่มือคีย์บอร์ดคือพี่หนึ่งใช่ก็คือไลน์อัพสมัยบัฟอยู่แล้วแต่เพียงแค่มือเบสผมจำไม่ได้ว่าดิดหรือพี่ออสเพราะว่าพี่ออสเป็นเพื่อนพี่เชษฐ์แล้วเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันครับอพาร์ตเมนต์พี่เชษฐ์อยู่ตรงแฮปปี้แลนด์ครับผมเคยไปเพราะว่าก็มีสตูดิโอตอนให้แกช่วยทำเพลงนะแกยังมาตีกลองให้ผมอยู่และขณะเดียวกันณเวลานั้นน่ะ Blackhead ทำเพลงแล้วมาใช้สตูดิโอที่นั่นพวก Blackhead ก็เลยสนิทกับสมัยบัฟผมก็เลยหลุดไปรู้จักกับพี่ๆเขาเอกกับยุ่นอะไรพวกนี้ก็เลยรู้จักกันหมดเลยก็เลยกลายเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลแก๊งพวกนี้แล้วพอสักพักนึงเนี่ยพี่เชษฐ์บอกนอพี่จะบวชพอพี่จะบวชพี่จะออกเทปพี่คงเล่นกับนอไม่ได้แล้วผมบอกไม่เป็นไรพี่เชษฐ์เดี๋ยวผมหาใหม่พี่ตามสบายเลยผมก็เลยไปชวนบอสที่เป็นรุ่นน้องมาตีกลองให้ทำไมถึงเป็นพี่บอสครับตอนนั้นมีเท่านั้น คือไม่เห็นใครแล้วก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีนิตยสารบันเทิงคดีของพี่ซันมาโนบุตานแล้วคราวนี้1คอลัมน์ในนั้นเนี่ยคือ College Artist คนทำคือนิสิตสาว2คนจุฬาชื่อตุ๊กติ๊กกระโบครับรุ่นเดียวกับผมครับเขาจะสัมภาษณ์นักศึกษาดนตรีที่โดดเด่นในแต่ละสถาบันในฉบับละ1คอลัมน์ฉบับละ1คนฉบับ1คน Modern Dog เคยลงซีเปียเคยลงวงนู้นวงนี้เคยลงแล้ววนมาถึงผมกับรุ่นพี่ที่ประกวดโค้กในปีนั้นครับมาสัมภาษณ์ผมก็มาสัมภาษณ์ผมลงฉบับ1ผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะหลังจากนั้นเขาก็ถามผมว่านอมีใครแนะนำอีกไหมผมบอก A นี่ไงเขาก็เลยสัมภาษณ์ A ลงอีกฉบับ1ซึ่งโจ้ลงไปก่อนแล้วตอนที่มันได้แชมป์ Thailand Folk Music Award ที่บอกว่าโจ้มันดังอยู่แล้วครับคราวนี้นะประจวบเหมาะนะช่วงเวลานั้นเนี่ยบันเทิงคดีคอลัมน์นี้เขาจะจัดงาน College Artist Partyเหมือนเป็นคอนเสิร์ตแหละใช่ครับเหมือนที่เรากำลังจะทำกันนั้นครับครับเขาก็เรียกไอ้พวกที่เคยลงคอลัมน์นี้ทั้งหมดมาประชุมมาหมดเลยผมก็เจอพี่ซันเจอวงนู้นวงนี้แต่ไปหมดโมเดิร์นด็อกซีเปียมากันหมดเลยที่เคยลงผมก็ไปถึงก็เขาก็บอกว่าจะจัดนะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อีกประมาณ3เดือนให้พวกเราไปเตรียมตัวกันก่อนว่า1เล่มต่อ1โชว์1เล่มต่อ1โชว์ใครลงเล่มไหนก็โชว์นะครับออกมาเองก็ถามผมทำไงดีวะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้โชว์อะไรส่วนผมเล่นกับรุ่นพี่เอางี้ไหมเราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกันลองถามไว้โจ้มันจะโชว์อะไรพอตัวมันเองก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาเป็นแค่นักร้องใช่มันก็ไม่น่าจะทำแบรนด์อะไรซึ่งตอนนั้นผมกับเอกพยายามทำวงอยู่ครับแล้วก็พี่เชษฐ์เพิ่งออกไปครับมันยังผมยังจำได้เลยพูดว่าถ้าได้คนนี้ก็เยี่ยมเลยคือหมายถึงตัวพี่โจใช่ผมก็ลังโทรไปปรากฏว่าโจมยังไม่ทำอะไรจริงด้วย
บอกให้ดีเอาดีกูยังนึกอยู่เลยเนี่ยว่ากูจะร้องอะไรดีเฮ้ย ซึ่งก่อนหน้านี้หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้รวมงานอะไรกันรู้จักว่าไอเนี้ยมันเป็นแชมป์โค้กปีนั้นเหมือนตอนที่เขาไปมหาวิทยาลัยแล้วพี่ทักกันก็เป็นเพื่อนต่างมหาลัยที่เจอกันก็ทักทายกันเนี่ยก็เลยโทรไปชวนปรากฏว่าชวนมาเงาด้วยก็เรียกมาจอยกันแล้วบอสตีกลองแล้วก็เริ่มทำเพลงซึ่งตอนนั้นน่ะทำเพลงเก็บไว้พอสมควรก็มีเพลงนิทานมหาอังกฤษที่ว่างเนี่ยแหละมีตั้งแต่ตอนนั้นนะเรามี5เพลงระหว่างที่เราจะซ้อมเตรียมไปโชว์รายงานเนี่ยฮะเขาก็เริ่มวางแผนว่าต้องทำเดโมส่งค่ายเพลงแล้วก็ไปอัดเพลงที่ห้องอัดแถวกล้วยน้ำไทยซึ่งวงที่อัดอยู่เหมือนกันคือ December ผมเจอคุณต้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่ต้น December ใช่เราก็เจอเขาอัดอยู่แล้วเราก็ไปอัดจำได้เจอ December พออัดได้มาเดโม5เพลงเขาก็เริ่มมาไปเสนอตามที่ต่างๆก่อนที่จะถึงวันโชว์ของปาร์ตี้นั้นด้วยเราเริ่มทำวงแล้วตอนนั้นซึ่งก็เป็นไลน์อัพผมใช้คำว่าเป็นไลน์อัพออฟฟิเชียลใช่ครั้งแรกละใช่ก็คือมีพี่นอใช่มีพี่โจ้ครับมีพี่เอและมีพี่บอสใช่ครับครับทำเดโมเสนอค่ายละครับฮะก็ไปเสนอตาม Grammy Sony คือเขาบอกว่าผมรู้จักพวกทีโบนใช่ไหมพอเล่นแจ๊สกับพี่เล็กฝากส่งพี่ก๊อฟหน่อยพี่ก๊อฟทีโบนตอนนั้นอยู่โซนี่ผมก็ฝากไปรู้สึกว่าจะเป็นคุณปีเตอร์กันมั้งจำไม่ผิดเคยมีเรียกเราเข้าไปครั้งหนึ่งคือที่แกรมมี่พี่นิกเนี่ยเรียกวงพอสเข้าไปพี่นิกวิเชียรใช่เข้าไปแต่เหมือนว่าเราเหมือนมีข้อแม้อะไรบางอย่างซึ่งเราไม่เอาผมก็ติดแดกเหมือนกันบางอย่างเนี่ยก็ไม่เอาก็ได้ ก็เลยไปไม่ถึงไหนก็เลยออกมาโทนี่ก็บอกว่ามีค่ายหนึ่งน่าสนใจคือมันเป็นค่ายของ Modern Dog ที่ Modern Dog อยู่ผมไม่รู้จักหรอกไม่รู้ไม่รู้ได้ไงบอกชื่อ Bakery Music ซึ่งตอนนั้น Bakery ถือว่าใหม่มากแล้วกำลังมาเลยเพราะบอยโกศิยพงษ์ Modern Dog โจอี้บอยกำลังตูมตามซึ่งมันกำลังแบบปล่อยอะไรที่มันเป็นผมเชื่อว่าเป็นโมเดลใหม่ๆใช่อยู่ที่มาบอยอัลบั้มนั้นออกมาก็หน้าปกก็เป็นเด็กใครก็ไม่รู้แถมอัลบั้มนั้นเป็นอัลบั้มของคนชื่อบอยแต่ไม่มีคนชื่อบอยร้องเลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือผมจำได้สมเกียรติอะไรเงี้ยซีมิกสมเกียรติแล้วซีมิกคือใครวะอยู่ๆก็หน้าปกเป็นสีใส่แว่นตาใช่แล้วเพลงก็มิกมาแล้วอยู่ๆก็มีเพลงที่เราฟังตั้งแต่เด็กตาอินกับตานาแต่เอามามิกซะอย่างนั้นรักคุณเข้าแล้วอะไรอย่างนั้นลมหายใจใช่อะไรอย่างงี้มันใหม่จริงซึ่งพอเขาบอกไปเสนอค่ายนี้ผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนจนกระทั่งวันนึงพาไปที่สยามผมไม่รู้มันรู้ได้ไงครับไปแล้วก็เอาเดโมไปเสนอที่ค่ายเพลงแล้วก็ลงมาผมก็ประมาณลงมาข้างล่าง That's it แค่นี้เหรอแล้วไงก็ไม่รู้รอเขาเรียกก็คงแห้วเหมือนเดิมแล้วมั้งก็เฉยๆจนกระทั่งเราก็มาทำเตรียมตัวทำงานที่จะขึ้นโชว์ของบันเทิงคดีจนถึงกำหนดครับวันนั้นพอดีเราก็ขึ้นไปเล่นต่างคนต่างกันเล่นเราก็เล่นไปเล่นเสร็จปั๊บระหว่างเก็บของที่หอประชุมธรรมศาสตร์ครับเล่นเสร็จปั๊บก็เก็บของเตรียมจะกลับมาสะกิดเฮ้ยมีสุกี้ชวนคุยบอกไม่กินกูอิ่มแล้ว ไม่ใช่ชวนไปกินสุกี้คนชื่อสุกี้เรียกไปคุยใครวะสุกี้เจ้าของค่ายเบเกอรี่ก็ส่งเดโมไปแล้วไม่เหรอเฮ้ยเขามาดูเรียกไปคุยกับเขาเราก็ไปคุยเขาบอกเลยสุกี้มาครับนัดไปคุยที่บริษัทหน่อยที่เบเกอรี่เนี่ยทางเราสนใจผมในใจดึงผมไม่เชื่อหรอกไม่จริงหรอกเพราะเราก็ผ่านอะไรที่บอกมาเยอะเหมือนกันคือระหว่างนั้นเราก็ตระเวนเล่นตามมหาลัยด้วยนะผมอยากรู้ว่าน้องอะไรก็ไปหมดผมอยากรู้ว่าก่อนที่จะไปถึงการส่งเดโมค่ายเบเกอรี่ในช่วงตะเวนตอนนั้นนะพี่นอส่งเยอะไหมเยอะครับเยอะจำได้ว่าคือค่ายเมืองไทยมีกี่ค่ายก็ส่งหมดโดยเราก็นึกว่าไอเนี้ยน่าจะเป็นความหวังของเราคราวนี้พอพี่สุกี้เรียกไปคุยผมก็ไปที่บริษัทจำได้เลยเข้าไปถึงแกก็นั่งคุยแกพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นเรื่องของธุรกิจดนตรีครับเขาถามว่ามีอะไรจะถามไหมผมมีข้อแม้เดียวถึงบอก direction ความคิดชัดเจนผมต้องทำดนตรีเองนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าส่วนใหญ่มือใหม่จะมีคนอัดให้ครับซึ่งกูไม่ยอมสุกี้หัวล้อกากเลยบอกนอที่เบเกอรี่เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วยูต้องทำเองแล้วยูสงสัยอะไรไหมผมแค่นั้นผมไม่สงสัยอะไรอีกแล้วครับแล้วก็ถามบอสมีอะไรถามบอสบอกว่าแล้วเรื่องจ่ายตังค์นี่ยังไงฮะ เอาก็ทำมาหากินนะบอสมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทุกวันนี้มันถึงเป็นผู้จัดการวงไง ต้องดูแลดูแลความเป็นอยู่นั่นแหละจนกระทั่งแบบพี่ซุกี้คุยเขาก็ในลักษณะที่
ลงมาจากเบเกอรี่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อนะว่าเขาเอาเราอ่ะผมอย่างนี้มันก็เท่านั้นละมั้งมันก็เดี๋ยวเขาก็ลืมเราเขาคงไม่อะไรที่เรียกคุยไปงั้นแหละจนกระทั่งมีคลื่นวิทยุชื่อ Pirate Radio ของพี่วินิตตอนนั้นเขามีนโยบายคือดึงเอาพวกคอลเลจเนี่ยที่ทำวงเนี่ยเข้าไปเล่นข้างในเล่นสดในห้องจัดรายการวิทยุในจัดรายการแล้วก็วงพอดเป็นหนึ่งในเขาเรียกเข้าไปผมก็เจอพี่วินิตเขาก็เรียกเขาวงชื่ออะไรวงพอดดูนี่ครับเชิญปั๊บออกมาเล่นแล้วแกอัดไว้ครับแกอัดแล้วเขาเล่นที่ว่างเลยอะไรเนี่ยฮะแล้วแกเปิดในรายการว่าไอ้นี่วงนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วมาออกชื่อวงพอดมีเพลงนี้วงพอดขึ้นชาร์ตไพเรตมาตั้งแต่ตอนนั้นเพลงที่ว่างโดยที่ยังไม่ได้อัดจริงเลยและยังไม่ได้ออกอัลบั้มแรกยังไม่ได้ออกยังไม่ได้เซ็นสัญญาโดยพี่สุกี้แค่คุยไว้เฉยเพลงที่ว่างมีกระแสแล้วในไพเรตก็เริ่มมีแฟนคลับถามถึงโจ้ถามถึงวงพอดอะไรตั้งแต่ตอนนั้นเขาคือใครกันบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วคราวนี้Pirate Radio เนี่ยเขาจัดงานคอนเสิร์ตที่ Hard Rock Cafe สยามมันพอดีกันหมดเลยเขาจะเอาศิลปินเล่นแล้วก็เอาวงนิสิตเล่นเปิดครับแล้วคราวนี้ผมก็ได้ไปดูอยู่งานนึงไปดูตัวอย่างเป็นวงอะไรเป็นศิลปินไม่แน่ใจแต่วงเปิดคือโยคีเพย์บอยผมก็เห็นโป้ผมก็เห็นโป้เห็นทีมเขาแต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ทีมทั้งตีนี้นะจะเป็นรุ่นน้องโป้ที่มอรังสิตครับผมก็ไปดูก่อนเดี๋ยวพอเราจะต้องเล่นอาทิตย์หน้าหุยวงนี้มันโคตรเจ๋งเลยแล้วตอนที่วงพอดเล่นเนี่ยเราจะเล่นเปิดให้ออนาลีซึ่งโป้ก็จะมาเล่นให้ออนาลีด้วยครับอันนี้พอไปถึงปั๊บออนาลีเล่นเนี่ยแล้วผมก็ทักทายโป้บอกคนเคยเห็นกันมาก่อนแล้วงานนั้นน่ะพอออนาลีที่อยู่เบเกอรี่มิวสิกไปเล่นน่ะคนที่ทำค่ายเบเกอรี่ก็มาดูนั่นคือพี่สมเกียรติกับพี่เอื้องครับแล้วคราวนี้เขาไม่เห็นพอสเขาก็ไปคุยกับสุกี้ว่ามีวงนึงที่เล่นเปิดได้ออนาลีน่าสนใจมากเลยชื่อวงพอสสุกี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยวงเนี้ยคอมมิตไว้แล้วเรียกเข้ามาเลยเราก็เลยได้กลับไปที่เบเกอรี่อีกทีนึงแล้วก็เซ็นสัญญายังจำได้เลยพอเซ็นสัญญาที่เบเกอรี่วันนั้นสุกี้มาตบหลังผมบอกไปอยู่ไปกินเหล้า คือแบบไปฉลองได้แล้วอะไรเงี้ยอยู่เป็นศิลปินแล้วนะนั่นแหละครับคือผมเซ็นสัญญาวันนั้นแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไปฝึกสอนโดยที่ผมรู้แล้วว่าผมจะเป็นศิลปินครับแล้วมีเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้เล่าเวทีสุดท้ายที่เราเล่นด้วยกันก่อนที่คุณโจ้จะจากไปอ่ะคือหอประชุมธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นเวทีที่เราเล่นแล้วพี่สุกี้มาเจอแล้วคือเวทีเริ่มแรกของวงพอสกับเวทีสุดท้ายในยุคโจ้คือเวทีเดียวกันที่หอประชุมธรรมศาสตร์ผมยืนโบกมือให้เขาหลังเวทีว่าโจกลับแล้วนะเฮ้ยเจอกันเพื่อนมันก็เดินผมก็หันหลังกลับเพราะตอนนั้นผมเล่นกับ Today Sco Kid ต่ออันนั้นคือเจอกันครั้งสุดท้ายแล้วเวทีสุดท้ายซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันใช่ครั้งแรกที่ได้เล่นและครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นแล้วมีรูปถ่ายใบสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันคือหลังเวทีธรรมศาสตร์ที่เราถ่ายด้วยกัน4คนแล้วเวทีแรกที่เฟ้นร้องกับพอดคือหอประชุมธรรมศาสตร์ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรกับหอประชุมธรรมศาสตร์หมายถึงว่าที่พี่เฟ้นขึ้นไปเป็นในสถานะนักร้องในนามพอดแล้วนะมันเป็นงานที่เล่นดนตรีถวายในหลวงร.9ครับเราใส่ชุดดำกันทั้งหมดแล้วเฟ้นขึ้นไปร้องพอสหลังจากที่ได้เซ็นสัญญาเข้ากับ Bakery Music ถ้าคนแค่ฟังเพลงพอสจะรู้สึกว่าพอสคือวงที่ดังมากนะเพราะว่ามีเพลงฮิตโอ้โหข้อว่าที่ว่างข้อความลับดาวโน่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆถ้าเราไปดูหรือใครที่ทันยุคนั้นคือผมมาซื้ออัลบั้ม Push Me Again ครับในสิ่งที่พี่น้องเคยเล่าอัลบั้มนั้นคือไม่ได้ success เท่าที่จริงๆผมเถียงนะพอสไม่ได้ดังมากผมอยู่ในเหตุการณ์จริงผมรู้สิใช่เพราะผมรู้ว่าเราไม่เคยเป็นวงเมนสตรีมของเมืองไทยเลยตอนออกอัลบั้มแรกไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่เราไม่เคยมีงานทัวร์อะไรมากมายเราไม่เคยเป็นวงดังขนาดนั้นคือตอนที่สมัยโจยังอยู่อะวงที่เขาดังกว่าเราก็คือพวก Fly Why Not Seven ค่ายเมนสตรีมใช่แม้กระทั่งอินดี้ด้วยกันก็จะมีมอกระจายออดี้ดังกว่าเราครับใช่ซึ่งเราไม่เคยดังแบบเป็นบอสเมนสตรีมถึงขั้นเป็นวงหลักในการมีเฟสติวัลอะไรก็แล้วแต่ต้องมีพอดไม่ใช่เลยพอดเหมือนวงประมาณถ้าเกิดว่า Fly หรือ Why Not Seven หรืออะไรเงี้ยเป็นวง A บวกของเราอยู่ประมาณ C ด้วยซ้ำไปประมาณนั้นซึ่งในถามเพลงมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่เราเฉยๆนะเพราะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายนะที่จะเป็นแบบนั้นเพราะเขาเป็นค่ายใหญ่โจอี้บอยเนี่ยดังมาก
ขนาดในค่ายเดียวกันคือค่าย Bakery Music อะ Triumph Kingdom ยังดังกว่าเราอีกนึกออกไหมครับคือใน Bakery Music เขาจะมีวงดังของเขามันจะมี Triumph Kingdom Joey Boy Modern Dog พวกนี้คือ Big Artist กว่าเราด้วยซ้ำไปพอสไม่ได้ขายดีขนาดนั้นนั่นเรื่องจริงๆอะนะเพียงแต่ว่าทุกคนบอกเป็นไปได้ไงพี่นอพวกเรารู้จักเพลงพอสคุณรู้จักเพลงพอสเพราะเรื่องคุณโจทำให้มันมีกระแสณตอนนั้นแต่ไม่จริงอันนี้เถียงศิลปินว่ะผมเถียงศิลปินว่ะคือหมายถึงว่าโอเคถ้าพี่นอบอกว่าพอสเป็นวงที่ไม่ได้ถึงขั้นขึ้นเมนสตรีมอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าเวลาสมัยก่อนเวลาเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่มันจะไปชอบซื้อเทปทุกวันอ่ะมันจะเห็นพอสอัลบั้มแรกหรืออัลบั้มไหนก็ตามมันจะวางอยู่เทือกแบบเทือกกลุ่มอินดี้เป็นแบบ Stone Soul พอสจำ Stone Soul ได้คุณเนไม่ธรรมดาแล้วมีอะไรนะมี Paradox มีSoul After Six รุ่นมันจะวางอยู่กลุ่มเดียวกันพอสเนี่ยอัลบั้มแรก Push Me Again เนี่ยสำหรับตัวศิลปินก่อนตัวพี่นอเองก่อนก็ได้ครับ success ไหมผมเด็กกับคุณเนคือแค่นั้นผมก็เอาแล้วอะแค่นั้นผมก็ดีใจจะตายอยู่แล้วใครเป็นโปรดิวเซอร์ตอนนั้นพวกเราเป็นกันเองครับทำกันเองใช่ 100% ใช่ครับเราเกือบถึงที่หนึ่งของ Hot Wave เราก็โอเคแล้วอะเราอยู่ที่2เงี้ยไม่เชิง 100% คือมีเพลงที่พี่บอยช่วยแต่งยื้ออะไรเงี้ยอันนั้นอยู่ในอัลบั้มแรกถูกอัลบั้มแรกอัลบั้มแรกคือถ้าเพลงที่คนรู้จักทุกวันนี้มีอะไรบ้างก็มีที่ว่างมียื้อนี่แหละพอมันทำมาเป็นอัลบั้มอย่างเงี้ยใครเป็นคนเคาะว่าโอเคผ่านแล้วทำอัลบั้มปล่อยเลยไม่มี Bakery Music ไม่ได้มาด้วยวิธีแบบนั้นแล้วมันเป็นวิธีแบบไหนอะ Bakery Music ผมทำงานมาทุกค่ายนะบอกก่อนผมทำอินดี้แย่ๆของตัวเองทำอินดี้กับเพื่อนทำเจ๊งทำนู่นผมเคยอยู่แกรมมี่ผมเคยอยู่ค่ายใหญ่เคยทำโปรดิวซ์ให้น้องคนนู้นคนนี้เยอะแยะครับวิธีมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงแล้วที่เบเกอรี่คือเอาศิลปินลีดแล้วทีมงานตามถ้าศิลปินเคาะแล้วว่าได้ศิลปินจะทำอย่างนี้ทีมงานจะตามทำแบบนั้นให้คือสังเกตง่ายๆศิลปินเบเกอรี่นะครับแค่เปิดดนตรีมา2บาร์แรกคุณรู้แล้วนี่ทีเชเดตคุณรู้แล้วนี่โซอัฟเตอร์ซิกคุณรู้แล้วว่านี่โจอีบอยครับนี่คือT43 นี่คือสมเกียรตินี่คือบอยคุณรู้แล้วแต่ก็ยังไม่ร้องครับพอสก็เหมือนกันเป็นหนึ่งในนั้นแต่มันจะไม่ดังทุกเพลงมันจะมีบางเพลงที่แปลกๆซึ่งไอ้แปลกๆเนี่ยเยอะ Bakery Music แต่ว่าบางอัลบั้มที่เขาโปรดิวซ์เข่งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดังทั้งชุดก็มีนะเหมือนพี่บอยโกศิยพงษ์เงี้ยโอ้ใช่Million Way to Love นี่ก็ผมว่าดังทุกเพลงนะ Little Man Boy นี่ผมเชื่อว่าสำหรับผม Little Man Boy นี่คืออัลบั้มที่แบบเปลี่ยนโลกเลยนะเปลี่ยนโลกผมด้วยนะพี่บอยแกเป็นซองไรเตอร์ของเรามันมาจากนักดนตรีอ่ะได้แค่นี้ก็ดีถมไปแล้วแล้วตอนนั้นน่ะในด้านยอดขายการตลาดไม่ได้ success ขนาดนั้น Push Me Again ตอนแรกเจ๊งด้วยใช้คำว่าเจ๊งเลยเพราะว่ามันไม่ถึง break even ครับด้วยระยะเวลาโปรโมท3เดือนเพลงเราไม่ไปถึงไหนเลยBakery Music ก็เลยขอปรับแผนในการโปรโมทวงพอสก่อนที่จะไม่เอายังมีอะไรบางอย่างที่คิดว่ามันก็ยังดีอยู่นะขอให้โอกาสแก้ตัวคือเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงเปลี่ยนปกเพราะว่ามันมีความเชื่อที่ว่าปกแรกมันไม่เห็นหน้าศิลปินมันเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงแล้วมีผู้ชายนอนหันหลังเป็นผู้ชายแก่ซึ่งเราก็ติดเหมือนกันที่จะทำแบบนั้นนั่นแหละซึ่งคืออะไรไหนคือพอสไหนคือโอเคเราก็เลยแบบเข้าใจได้มันต้องเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงเปลี่ยนปกคือให้เห็นหน้าเห็นตาพวกเราเขาก็เลยจับพวกผมมาแต่งตัวใหม่รีใหม่แล้วก็ไปถ่ายที่ Brew House ให้เห็นหน้าเห็นตาทุกคนพี่เอตัดผมสั้นวันนั้นเพราะก่อนหน้านั้นเอผมยาวตลอดและอีกส่วนหนึ่งที่เอเขายอมตัดด้วยเพราะว่าเขากำลังจะฝึกสอนเขาปี4ส่วนผมจบแล้วเขาต้องตัดผมสั้นอยู่แล้วอันนี้เอก็ตัดผมสั้นแล้วก็เลยเปลี่ยนปกแล้วเพิ่มเพลง2เพลงก็คือเพลงมีเพียงเราแล้วก็ที่ว่างเอามาทำเป็นอะคูสติกให้เบาลงมันช่วยไหมครับได้ผลมากปรากฏว่าจากการเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงที่ว่างขึ้นชาร์ตแต่เป็นที่ว่างเวอร์ชันเก่าอ่ะแหละเป็นออริจินอลเวอร์ชันนั่นแหละใช่แล้วก็มีเพลงเราก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีไปทัวร์ที่นู่นที่นี่เริ่มจะมีแอคทิวิตี้เริ่มมากขึ้นไปถ่ายรายการในนู่นนี่ก็จากตรงนี้แหละฮะแล้วอัลบั้ม2ล่ะครับอัลบั้ม Evo Nova คือตอนนั้นสนุกไปหน่อย
เขาก็ยังปล่อยด้วยวิธีเดิมศิลปินลีดไปที่เหลือทีมงานตามครับศิลปินช่วงนั้นไม่รู้ทำอะไรไปดูหนังมันจะมี Deep Impact อัมมาเก็ตดอนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนังพวกหนังโลกแตกดาวหางชนโลกวิทยาศาสตร์มันต้องมาในการมิติห่วงเวลา พี่เอมีตังค์ขายชุดแรกได้ซื้อซินธิไซเซอร์จากเดิมเป็นมือกีตาร์เพิ่มเล่นซินเข้าไปอีกก็มีเสียงจวิจวัดโอ้โหตื่นเต้นแต่ยุคนั้นมันใหม่นะจวิจวัดหมุนฟิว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 ชอบมากเราเริ่มรู้สึกว่ากูต้องไปในทิศทางนี้ผมจากเดิมเล่นเบสดีๆไปซื้อเอฟเฟกต์มามีตะปูตะป้าตะปูมันต้องใช้แล้วอันนี้เอาให้สุดมันต้องเป็นแล้ววงไอดอลตอนนั้นที่ผมชอบมากคือจามิโรควายเห็นภาพreference เลยครับ Planet Earth แน่นอนอันนี้ต้อง Planet Earth แล้วเราจะต้องแบบมาอย่างนี้แน่ๆทำออกไปเพลงก็แต่งปกตินั่นแหละจริงๆแล้วเนื้อเพลงเป็นปกติรักคือคำตอบโลกที่เป็นหนึ่งก็เป็นเพลงธรรมดาแต่เพิ่มเสียงจวื้อจวาดเข้าไปโจเป็นคนบอกว่าให้ชื่อชุดว่า Evo Nova โจเป็นคนตั้งตอนแรกจะบอกว่า Evo Nova Second Contact from the Space ครับโจนพูดเขาตัดเดี๋ยว Evo Nova มึงจะไปไหนนักหนานั่นรวมถึงการถ่ายรูปเพราะโปรดักชันเตรียมตัวเยอะมากครับเพราะตอนได้ว่าโปรดักชันคนทำเสื้อผ้าใช่คนทำเสื้อผ้าคือพี่ตือนะจริงป่ะพี่ตือนะแกจำได้หรือเปล่าเหอะแต่ผมใช้คำว่ามันผมเรียกว่ามันไซไฟมากเลยนะแล้วช่างผมอ่ะชื่อลิเลียนดังมากในยุคนั้นเป็นฝรั่งเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตั้งใจให้ออกมาอยู่แล้วตั้งใจให้เป็นอวกาศทั้งดนตรีด้วยสีสันด้วยใช่ผลตอบรับล่ะครับลงเหวไป ไปอยู่ในเหวเลยคือต้องใช้คำว่าดรอปกว่าอัลบั้มแรกมันมีหลายอย่างที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเบเกอรี่เป็นค่ายเล็กหลังจากที่เราออกชุดนี้มานอกจากมันจะเฟี้ยวฟ้าวไปหน่อยแล้วโจอี้บอยตามหลังด้วยชุดฟันโอ้อันนั้นกระหึ่มมากใช่เจอกากีนังเข้าไปใช่พนักงานต้องทำโจอี้บอยหมดผมเข้าใจนะด้วยความที่บริษัทมันเล็กใครมาศิลปินคนไหนมาต้องเทไปทางนั้นมันก็ต้องปล่อยแล้วยิ่งมันมี MV อยู่เพลงเดียวคือรักเธอทั้งหมดของหัวใจครับโชคดีที่มันยังมีเพลงนี้และเพลงที่เหลือมันไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบเพราะมันหมดวาระไปก่อนมันสรุปเลยว่าไม่ได้แล้วแสดงว่าถ้าเอาในแง่ความสำเร็จอัลบั้ม Evo Nova น่าจะเป็นอัลบั้มที่ดรอปที่สุดของแย่ที่สุดใช่ฮะใช่ไหมฮะทุกวันนี้ถ้ายังหาได้ก็จะเป็นชุดนี้ที่ยังพอเหลืออยู่ในตลาด ผมเจอที่เชียงใหม่ขายเต็มเลยเป็นแผงเทปแต่คนจะเข้าใจอันนี้ในระหว่างทางนะขอกลับมาปัจจุบันครับคนจะมักจะเข้าใจว่ารักเธอทั้งหมดของหัวใจอ่ะมันเป็นเหมือนกับเพลงที่แต่งให้พี่โจตอนพี่โจเสียแต่จริงๆมันอยู่ในอัลบั้มนี้ตั้งแต่ตอนพี่โจอยู่แล้วโจเพิ่งเสียน้องชายชื่อจ๊อบน่าจะอยู่เชียงใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเจอจ๊อบครั้งเดียวครับก็จ๊อบจริงๆน่าจะรุ่นไล่ๆผมเพราะโจเขาแก่กว่าผมนิดนึงครับผมเคยเจอเขาครั้งเดียวผมจำหน้าเขาไม่ได้ด้วยแล้วโจก็เสียใจมากก็เลยมาบอกทีมแต่งเนื้อซึ่งคือพี่บอยโกศิยพงศ์ว่าอยากได้เพลงหนึ่งที่พูดถึงน้องที่เหมือนกับพี่ร้องให้น้องพี่บอยก็เลยบอกว่าต้องแต่งด้วยกันเพราะมันเคยมีภาพแต่งด้วยกันคือเพลงยื้อคือเราไปบ้านพี่บอยแล้วถือกีตาร์ไปแล้วก็นั่งเขียนอยู่ด้วยกันพี่บอยก็เขียนเนื้อเราก็ทำดนตรีกันไปแบบเล่นกีตาร์ร้องกันไปพี่บอยก็ช่วยเขียนนะเวลานั้นได้เพลงยื้อมาพี่บอยบอกว่ามันต้องมีทำบรรยากาศอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยไปที่บ้านแกแล้วเนี่ยก็มาออกเป็นรักเธอทั้งหมดของหัวใจคือพี่บอยช่วยเขียนเนื้อแสดงว่าถ้าเอาที่มาจริงๆก็คือเป็นเพลงที่พี่โจอยากจะมีสักเพลงเพื่อดำริของโจเพื่อพี่บอยรับโจทย์เขียนให้น้องใช่น้องชายที่เพิ่งเสียไปใช่ครับแต่มันกลายเป็นเพลงที่ทุกวันนี้พอร้องแล้วมันกลายเป็นนึกถึงพี่โจแทนเนาะโจมันร้องเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้เยอะนะธารทัศน์ธีรวัฒน์เนี้ยอยู่ในชุดแรกนะธารทัศน์ธีรวัฒน์คือเพื่อนของเอ2 คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุแล้วก็จากไปก่อนณเวลานั้นปีนั้นเนี่ยเหมือนจะมีข่าวว่าคนที่ชื่อนำหน้าด้วยทอธงเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าไม่ดีในปีนั้นแล้ว2 คนเนี้ยเขาเสียชีวิตพร้อมกันเอก็เลยแต่งเพลงชื่อธารทัศน์ธีรวัฒน์แล้วโจ้ร้องผมรู้สึกว่าโจ้ทำไมร้องเพลงพวกนี้บ่อยจังวะอะไรเงี้ยเพลงที่แบบนึกถึงอะไรแบบนี้ในเรื่องที่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นรักเธอทั้งหมดของหัวใจใช่ครับแล้วก็น่าจะเป็นเพลงที่ดังที่สุดในอัลบั้ม Evo Nova ใช่จนมาถึงทุกวันนี้ใช่แต่ซึ่งถ้าเกิดกลับไปยุคนั้นมันดรอป
เพลงนั้นมาไหมรักเธอทั้งหมดมาไหมในยุคนั้นก็มานะพี่นอผมต้องถามคุณฟังมากกว่ามาผมจำได้ว่าอีโวโนวามันคือเพลงเนี้ยมันมาแต่อัลบั้มก็ยอมรับกันแหละใช่มันเหมือนที่พี่นอบอกอ่ะตอนนั้นน่ะพี่โจโจอี้บอยอ่ะเขาแรงจริงใช่อัลบั้มฟันนี่แบบมาแบบโอ้โหฉลองล้านตลับอ่ะแล้วค่ายใหญ่ได้แล้วตอนนั้นมันคือพี่โจดันมีผมใช้คำว่าลูกคู่นะเอาให้เห็นภาพก็คือพี่คริสตินที่แบบโอ้โหกากีนังมาอะไรมาแต่ว่าพออัลบั้มนี้ใช้คำว่าอัลบั้มนี้ถ้าตามที่ผมอ่านมาครับอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ปิดปรับปรุงกิจการ ภาษาจีนเรียกเจ๊งหมดยกแรกจบยกแรกใช่ถูกสั่งพักใช้คำนี้ได้ไหมพักเองด้วยคือมันไม่มาทั้งในแง่ของเพลงกระแสและยอดขายอย่างเงี้ยเหรอครับผมจำลึกถึงขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่าผมเด็กเกินกว่าผมจะรู้สึกเจ็บปวดกับมันโอเคผมได้มีโอกาสคุยกับพี่สุกี้ก่อนได้คุยกับพี่นอครับคือพี่สุกี้เล่าให้ผมฟังรวมไปถึงเพลงด้วยแหละผมเชื่อว่าคนที่ฟังเพลงติดตามพอสมาตั้งแต่อัลบั้มแรกอัลบั้ม2แล้วพอมาถึงอัลบั้มใหม่เนี่ยสีมันเปลี่ยนมากนะเพราะว่าแม้กระทั่งพี่สุกี้ก็เคยบอกว่าจริงๆวันที่เลือกพอสเข้ามาเนี่ยพอสคือร็อกใช่ฮะร็อกเลยใช่แต่พอมาอัลบั้มใหม่เหมือนทิ้งความเป็นร็อกไปเลยเหมือนกันนะพี่มันมีศิลปินนอกค่ายที่ทำแบบนั้นแล้วผมก็ไปช่วยแต่มันไม่ได้มาแบบหักมุมขนาดนี้ผมจำได้ว่าศิลปินของค่าย EMI ครับพี่จอร์จที่เป็นโปรดิวเซอร์พี่จอร์จเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาเอาเพลง Smile Buffalo เพลงของ Sinjin Brothers มาทำให้เป็นอะคูสติกหน้าปกเป็นพวกศิลปินพวกนี้ยืนขัดกระจกอยู่สีฟ้าคุณเป็นอัลบั้มชื่อใสๆอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจผมไปเจอชุดนี้ที่บ้านพี่บอมสินเจริญบอกพี่ผมอัดชุดนี้นะครับผมไปทำชุดนี้กับเขาผมนึกว่ามันเป็นแค่นั้นเป็นพอสอยู่ดีๆก็มาขัดกระจกกันแล้วก็เอาเพลงพวกนี้มาร้องแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำล็อกของเราแบบเดิมครับเหมือน Mr. Big MTV Acoustic อะไรอย่างเงี้ยผมนึกว่ามันจะเป็นแค่นั้นแต่ไม่ใช่มันดันเปลี่ยนไปเลยเพราะคนชอบอย่างนี้ชอบแล้วเหมือนจริงๆแล้ว The Eagle ในไออัลบั้มไลฟ์ที่เอา Hotel California มาเล่นน่ะผมนึกว่ามันจะแค่นั้นแต่กลับกลายเป็นว่าคนชอบแบบนี้มันเลยกลายเป็นผมใช้คำว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยต้องโทษพวกคุณนะชอบกันคือวงอื่นนึกว่ามันเป็นไซต์โปรเจกต์จริงมันคือไซต์โปรเจกต์มันคือไซต์โปรเจกต์ใช่แต่ฟีดแบ็กมันดันทำให้กลับตัวไม่ได้แล้วใช่คนเล่นกีตาร์เพียบเลยนะครับไม่ใช่พี่เอคนเดียวในอัลบั้ม Post Mine เนี่ยมันมีพี่ทีชัยเดชเล่นเองมีพี่เก๋จิโร่เวลากุลนุเคราะห์ครับมีผมมาเล่นเพลงความลับนะอัลบั้มที่อัดไปผมเป็นคนเล่นกีตาร์ผมเล่นความลับกับสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมที่เอรับหน้าที่เป็นมือกีตาร์เหมือนในอัลบั้มทุกคนมาช่วยกันอัดหมดใช่มาช่วยกันอัดหมดเลยแล้วแต่พี่ทีชัยเดชจะแอดไซน์เพราะแกเป็นโปรดิวเซอร์และเป็นชุดแรกที่เราทำงานกับโปรดิวเซอร์ซึ่งไม่ใช่คนในวงฟีดแบ็กที่มันเกิดขึ้นถึงขั้นกลับตัวไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้นกับอัลบั้มใหม่ครับพี่นอหมายถึงกระแสที่มันเข้ามาจริงๆผมรู้สึกในแง่ดีนะผมไม่รู้เอกับบอสเขาคิดอย่างนั้นไหมผมรู้สึกว่า Evo Nova เรากำลังจมลงครับแล้วไมล์มันดึงเราขึ้นกลับไปเหมือนเดิมดึงเรากลับขึ้นมาทำให้เราแบบมีงานโชว์งานแสดงทำให้เรากลับมาทุกคนชอบทุกคนขายดีแล้วมันมาพร้อมด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคือมีบุคลากรคือผมจะเรียกกันว่าพี่กุ้งเนี่ยแกเป็นคนทำมีเดียต่างจังหวัดให้วงพอสที่เบเกอรี่รับเข้ามาใหม่ครับแล้วเขามีวิธีใหม่ๆคือพาวงพอสไปเดินสายต่างจังหวัดแกจะขนทุกอย่างขึ้นรถตู้คันเดียวแล้ววงพอสนั่งไปในนั้นเราจะไปกัน4คนรวมแก5มีทีมงานอีกคนเป็น6ทีมงานคนนั้นเป็นซาวด์เอนจิเนียร์ด้วยครับเอาขึ้นดนตรีขึ้นแล้วเราก็เดินสายไล่ไปเลยรูททางเหนือขึ้นนครสวรรค์ไปแล้วเขารู้จักคลื่นวิทยุในนครสวรรค์เราเข้าทุกคลื่นที่นครสวรรค์เหมือนไปโปรโมทเดินสายเลยเอาโปสเตอร์ไปแจกไปเยี่ยมแผงเทปไล่ขึ้นไปกำแพงเพชรไล่ขึ้นไปจนถึงเชียงใหม่แล้วเขาก็พาเราไปที่นู่นที่นี่แต่เราได้เจอคนเยอะขึ้นเขาทำอย่างเงี้ย4ภาคกรุงเทพขึ้นไปทางเหนืออีสานไปทางใต้กลับมาดังเลยผมแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานเป็นวงซะแล้วเพราะบอสเองก็ไปเล่นกลางคืนเองก็ไม่ได้เข้ามา
จัดการตรงนี้ผมมาเป็นคนที่แทบจะทุกอย่างของรีไวล์ ครับ ภายในปกเนี่ยผมเป็นคนเขียนเป็นคนเลือกรูปเป็นคนคัดเพลงมาลงรีไวล์เอาเพลงนี้แล้วไม่มีใครรู้ว่าที่ว่างจริงๆแล้วมี3เวอร์ชันแรกเนี่ย อยู่ในอัลบั้มแรก อยู่ในอัลบั้มแรกครับหน้าปกแรกเลย ครับ ฟังง่ายๆคือมันจะมีเบสปิกกิ้งไปกับกีตาร์ติ้ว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 นั่นคือเวอร์ชันแรก โอเค ที่เบสปิกกิ้งไปกับกีตาร์เลย ครับ ทุกคนได้ยินที่พอดเล่นคอนเสิร์ตทุกวันนี้นั่นคือแบบเวอร์ชันแรก ฮะ หลังจากนั้นมาที่เราเปลี่ยนปกเพิ่ม เปลี่ย เพ น ลง ปกเพิ่มเพลง เราเพิ่มที่ว่างอะคูสติกซึ่งวิธีการเล่นมันจะเป็นกีตาร์ตีคอร์ดวันที่เปลี่ยนมา ไม่มีกลอง เคยได้ยินเวอร์ชันนี้ ไม่มีกลองพี่บอสเขย่าใคร โอเค โอเค ส่วนเวอร์ชันที่3อยู่ในอัลบั้มรีไวล์ผมเป็นคนเข้าไปทำส่วนใหญ่ทุกคนจะได้ยินจากอัลบั้มรีไวล์เพราะมันเป็นรวมเพลงทุกคนนี้ซื้อชุดนี้ไปแล้วจะได้ฟังเพลงดังเกือบทั้งหมดแล้วก็รู้จักที่ว่างจากในนี้สังเกตง่ายๆว่ามันเป็นที่ว่างที่มีคีย์บอร์ดซึ่งจริงๆวงพอดมันไม่มีคีย์บอร์ดและเวอร์ชันแรกก็ไม่มีคีย์บอร์ดไม่มีมันมีคีย์บอร์ดอยู่เวอร์ชันเดียวคือไอ้เวอร์ชันรีไวล์เพราะฉะนั้นพอดจะมีที่ว่างมี3เวอร์ชันเดี๋ยวผมจะทำเป็นช็อตผมขอไปทำเป็นช็อตนะ เดี๋ยวไปทำเป็นช็อตแบบที่ว่าง3เวอร์ชันวิธีสังเกตว่ะใช่ถ้าเบสปิกกิ้งคือออริจินอลแท้ๆโอเคดิบเวลาที่เด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นจะฝึกโซโล่ท่อนอินโทรโชว์หญิงเนี่ยอันนั้นคือเวอร์ชันไหนอันแรกสุดฮะเตวอันนั้นคือเวอร์ชันแรกที่มีค่อยมีใครรู้จักอ่ะคือเวอร์ชันที่2ที่เป็นเวอร์ชันที่บอสเขย่าไข่ใช่ไม่ค่อยมีใช่เวอร์ชันที่3คือมีคีย์บอร์ดทุกคนจะเคยได้ยินจากไอ้มีคีย์บอร์ดเยอะที่สุดเพราะมันอยู่ในอัลบั้มรวมเพลงครับเหมือนที่บอกว่าชุดแรกมันเจ๊งอ่ะแล้วมาชุด3แบบที่แบบไอ้รีไวล์เนี่ยทุกคนจะได้ยินเพราะว่ามันรวมกับเพลงอื่นเยอะแยะประมาณนั้นครับมันก็ทำให้พอสกลับมาแล้วถูกไหมพี่หมายถึงว่ามีงานมีชื่อเสียงคนรู้จักโน่นนี่นั่นละเหมือนเป็นการรีบอร์นอ่ะแล้วทำไมในเมื่อก็ยอดขายก็มาแล้วทำไมมันถึงไม่ได้มีการเดินหน้าทำอัลบั้มใหม่มันอยู่ในช่วงที่เราหมดสัญญาครับมันหมดสัญญาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เราเริ่มมีทางเลือกเยอะมากขึ้นครับผมเริ่มอยู่ทีโบนผมยังรู้สึกว่าผมมันมีส่วนทำให้มันไม่ต่อเนื่องเพราะผมรู้สึกว่าหมดสัญญาแล้วนี่กูขออยู่ทีโบนสักพักหนึ่งได้ไหมเพราะเป็นวงไอดอลกูขอออกสักชุดหนึ่งแล้วก็กลับมาทำกันใหม่เพราะตอนนี้เราก็เหมือนว่าเราก็เบรกเหมือนตอนรีไวล์บอสก็ไม่ได้มาทำเต็มตัวปรากฏว่าเพลงที่บอสอัดกองให้โจร้องเพลงสุดท้ายคือเพลงไม่มีวันแพ้ครับที่โจร้องแล้วนะบอสก็ไปเล่นกลางคืนกับพี่ซีโยกิเพย์บอยครับส่วน A เนี่ยก็ไปทำงานกับ10ล้อครับกำลังจะไปทำงานกับ10ล้อแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันผมก็ไปทำงานกับนู่นก่อนเราคุยกันถึงว่าย้ายค่ายโจก็โดนทาบทามเพราะตอนนั้นโจร้องเพลงกลางคืนอยู่ที่ Imageries Pub ครับซึ่งก็จะเจอพี่คนนู้นคนนี้มากมายหนึ่งในคนที่มาชวนพี่โจคือพี่โอมชาตรีครับซึ่งเราอาจจะไปอยู่ RPG ซึ่งเพราะว่ามันเป็นยุคที่แกรมมี่แตกค่ายที่เป็นแตกค่ายเล็กๆๆๆใช่ซึ่งโตก็มาชวนว่าไปมอไหมพี่โตใช่โตซิลลี่ฟูก็บอกไปอยู่มอไหมไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็ตอนนั้นผมไปอยู่ทีโบนโจก็มาบอกผมเลยนะเอ้ยน้อนี่พี่โอมมาคุยไอ้โตมันบอกอย่างงู้นอย่างนี้ผมยังนึกในใจชิปหายแล้วกูต้องเลือกถ้าจะไปกันจริงๆแกรมมี่ไม่ให้กูอยู่ทีโบนแน่นอนผมเคยถามว่าแกรมมี่โอเคไหมถ้ากูอยู่ทีโบนด้วยแล้วกูทำพอร์ตด้วยครับโจบอกเดี๋ยวถามให้พอถามกลับมาเขาบอกเขาไม่โอเคผมต้องออกจากทีโบนครับแล้วไปอยู่วงพอร์ตแล้วก็ทำงานอยู่ในแกรมมี่ถ้าเกิดจะอยู่ภายใต้สัญญาครับผมบอกเอางี้ได้ไหมมึงไปกันก่อนกูเป็นแบ็กอัพแล้วเดี๋ยวกูเสร็จภารกิจกับทีโบนกูตามไปเซ็นทีหลังได้ไหมก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุยกันว่าจะเป็นยังไงเราเริ่มทำเพลงใหม่ด้วยกันแล้วเริ่มจะกลับไปทำเพลงใหม่เริ่มจะนู่นนี่ไม่ทันไรคุณโจจากไปก่อนคือหลังๆอ่ะผมยอมรับเลยผมไม่เจอเขาในช่วงหนึ่งที่ผมก็เล่นหลายวงครับตอนนั้นผมจำได้ว่างานแฟตเฟสติวัลครั้งแรกที่โรงงานยาสูบครับผมเล่นทุกวงที่อยู่ตรงนั้นอ่ะโฟโต้สติ๊กเกอร์โซฟาทูเดย์สกู๊ปหมายถึงพี่ขึ้นลง
ผมขึ้นลงจนเขาเกลียดขี้หน้ากันทั้งงาน Today Sco Kid Sofa Photo Sticker Machine เล่นกับลิกวชิรปิรันเล่นกับToday Sco Kid เล่นหมดเลยผมเล่นเต็มไปหมดเลยทั้งโจ้มาโชว์อัลบั้มเดี่ยว Simply Me ผมไม่แน่ใจมาเล่นกับพิธีชัยเดชหรืออะไรครับผมยืนดูผมเห็นละผมไม่รู้ว่าช่วงที่ผมหันหลังออกเป็นช่วงที่โจ้มันโบกมือเรียกผมพอดีผมไม่เห็นภาพนั้นผมเห็นแล้วโจ้ผมหันหลังเดินออกไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันใช่ไหมช่วงนั้นผมไม่เห็นผมจะโกรธเขาเรื่องอะไรผมไม่เห็นผมเห็นแล้วว่าโจ้ตรงนั้นผมก็ยืนมองดูสักพักแล้วแต่เป็นเฮ้ยซื้อน้ำกินแล้วหันหลังกลับครับพอดีโจ้มันหันมาพอดีแล้วยกมือเรียกผมมีน้องบอกว่าพี่โจ้กวักมือเรียกพี่แต่พี่หันหลังหนีมันเป็นโมเมนต์ที่ผมไม่รู้ผมยืนดูโจ้นี่หว่ามันไม่เห็นเราเว้ยเฮ้ยไปซื้อน้ำกินดีกว่าไปหันหลังปั๊บมันหันมากวักมือพอดีแต่ผมไม่รู้ว่าโจ้มันนึกว่าผมหันหน้าหนีเขาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ครับหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้มันเป็นภาพที่คนเห็นไปเองก็ได้ว่าพี่โจ้กวักมือเรียกพี่หนอเดินหนีเขาอะไรเงี้ยผมเฮ้ยบ้าเปล่าจะเดินหนีไปทำไมเราก็ไม่เห็นมันนี่แล้วพี่ผมก็วนอยู่กับการขึ้นเวทีนั้นลงเวทีนี้ผมได้ฉายาเบสร้อยวงจากงานนั้นแหละดีเจสักคนในแฟตจะเป็นคนเรียกผมแล้วก็ชื่อติดตัวมาเลยครับนั่นน่าจะเป็นช่วงที่ผมแบบเหมือนกับแบบอ้าวไม่ได้รู้อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นวันที่พี่นอรู้ข่าววันที่เกิดเรื่องพี่นอทำอะไรอยู่ผมไม่เหมือนมีไซด์คือผมมาเล่นวินนิ่งเป็นประจำก็เล่นวินนิ่งแล้วในวินนิ่งสมัยนั้นเนี่ยมันโปรแกรมตัวเข้าไปได้ผมโปรแกรมทุกคนเลยผมมีทีมผมก็โปรแกรมไอ้โจ้ด้วยครับคือโจ้เนี่ยตอนนั้นเขาตัดผมสั้นผมก็โปรแกรมไว้ว่ามันเป็นสกินเฮดเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้แล้วมันโปรแกรมสุขภาพได้ผมก็โปรแกรมสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีแรงคือเอาเป็นตัวห่วยๆไว้ในเกมนานๆก็เปลี่ยนมาลงอะไรเงี้ยเล่นกันสนุกๆขำๆมันก็บอกโหมึงเอาพลังกูซะน้อยใช่นะอะไรเงี้ยวันนั้นผมกลับไปบ้านผมมานั่งเล่นเกมวันนี้มันก็จะชนะอยู่แล้วประมาณตี 2 ตี 3ผมนอนดึกมันก็เปลี่ยนเอาโจ้ลงมาเล่นตัวโจ้ในเกมไม่ทันไรเลยคนเล่นเกมวินนิ่งจะรู้ว่าถ้ามันโดนเสียบถึงขั้นรถโรงพยาบาลมารับมันไม่ได้จะมีง่ายๆและเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นในเกมใช่พวกอะไรวะก็ปิดนอนก็ได้วะเลิกนอนแล้วก็นอนพักเดียวโทรศัพท์ดังแล้วพี่ซาวด์เอนจิเนียร์โทรมาแจ้งผมยังนึกว่ามันต่อจากเกมหรือเปล่าวะเหมือนกับว่ามันก็เป็นเรื่องที่จริงไหมเนี่ยพี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่าพี่โทรมานี่โกหกหรือล้อเล่นหรือเรื่องอะไรเรื่องจริงพี่เมาโทรมาแซวโทรมาแกล้งผมหรือเปล่าใช่แต่มันก็เป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงไม่น่าจะต้องถามว่ารู้สึกยังไงเนอะแต่ว่าผมไม่เคยห่วงเรื่องวงพอสเลยนะครับเพราะว่าผมว่าวงพอสมันเป็นเรื่องสมมุติของกิจกรรมที่เราทำร่วมกันมันเป็นชื่อเรียกกิจกรรมที่คน4คนนี้มาทำด้วยกันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับบอสหรือผมกับเอหรือผมกับโจหรือเอกับบอสมันไม่เกี่ยวมันเป็นชื่อเรียกไอ้กลุ่มนี้เวลาที่มันมาทำด้วยกันคือวงพอสครับผมเชื่อว่าเส้นทางสายอาชีพผมมันมีทางอื่นอีกเยอะแยะณเวลานั้นผมก็มีทีโบนมีโซฟาทูเดย์สโกคิดอะไรมากมายผมไม่ห่วงเรื่องอาชีพผมแค่คิดอย่างเดียวว่าเพื่อนกูเป็นอะไรคือหลังจากนั้นมาทุกคนก็รู้สึกว่าคิดถึงเสียงเขาคิดถึงนักร้องเสียงสวรรค์คิดถึงเสียงคิดถึงเพลงผมแค่คิดถึงเพื่อนผมไม่รู้หรอกมาร้องเพลงดีไม่ดีจริงๆลึกๆผมมารู้แต่ผมไม่สนใจคือต่อให้มึงร้องเพี้ยนมึงก็เป็นเพื่อนกูอะไรเงี้ยครับผมไม่ใช่แฟนเพลงเขานี่ผมเป็นเพื่อนเขาผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เสียใจไม่ใช่เรื่องของวงพอสผมไม่แคร์วงพอสด้วยผมก็รู้สึกมันก็เป็นกิจกรรมผมก็เอกับบอสก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเราการหายไปมันส่งผลแน่ๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าตลอดระยะเวลาถ้าเกิดใครตามใน
Facebook หรือ IG ของพี่นอก็จะรู้ว่าพี่นอมักจะ ครับ พูดถึงพี่โจอยู่บ่อยๆและเสมอๆในหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายเรื่องราวที่ทำอะไรต่างๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ครับ ถ้าพี่นอบอกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องของวงพอสแล้วการจากไปของพี่โจมันส่งผลอะไรกับตัวพี่หรือความเป็นกลุ่มนักดนตรีของพี่บ้าง จริงๆจะบอกว่ามันเอฟเฟกต์กับเรื่องอาชีพผมน้อยมากนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมก็มาทำอะไรของผมมีทางเลือกได้อีกเยอะแยะผมแค่รู้สึกเสียใจกับเรื่องของความสูญเสียในแง่เพื่อนกับเพื่อนคือก่อนหน้าที่จะเป็นโจ้ผมเคยมีเพื่อนมือกลองคนหนึ่งที่เสียไปก่อนแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทผมมากๆซึ่งก็เสียใจไม่แพ้กันผมก็รู้สึกว่าเรื่องการสูญเสียเรื่องนี้มันก็เหมือนคนใกล้ชิดคนญาติที่เราก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งนี้ผมว่าทุกคนก็คงเสียใจแต่ในด้านกับการเรื่องอาชีพผมไม่เคยห่วงเลยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำไปผมก็แค่ทำคอนติเนียสิ่งที่ผมทำอยู่เพียงแต่ว่าพอสมันก็หมดไปแค่นั้นผมยังจำได้ว่าวันที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายครับผมบอสเราคุยกันว่าเอาไงกันต่อดีพวกเรา3คนที่เหลือบอสบอกว่าผมพอแล้วนะผมอยากไปเล่นกลางคืนผมอยากทำอย่างอื่นบ้างผมก็ไม่รู้ในใจเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่พร้อมจะไปต่อผมก็ถามว่าไงบอกว่านอถามเราช้าไปเรารับปาก10 ล้อไปแล้วเขาบอกเหมือนนอมาแล้วนอยืนอยู่หัวเตียงอ่ะผมลืมตามาผมเห็น10 ล้ออยู่ปลายเตียงผมเห็นเขาผมรับมือเขาก่อนผมจำได้ว่าพูดลักษณะแบบนี้นะครับผมบอกโอเคงั้นเข้าใจขอให้ทุกคนโชคดีก็เลยกลายเป็นการแยกย้ายแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะกลับมาทำด้วยเรานึกว่าจบแล้วตลอดเวลาที่ผมกว่าจะถึงทุกวันนี้นะครับผมนึกว่าพอจบแล้วในฐานะแฟนเพลงเราก็ไม่เคยคิดว่าพอสกลับมาจะกลับมาแบบไหนวะใช่ผมก็ไม่เคยคิดแล้วมันจะกลับมายังไงเพราะว่าพี่โจคือผมใช้คำว่าหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่สำคัญมากของวงพอสครับเสียงพี่โจมันไม่มีใครมาแทนได้อยู่แล้วในมุมหนึ่งครับเนอะแล้วหลังจากนั้นก็คือผมใช้คำว่าก็กลายเป็นการจบยก2โดยปริยายครับแยกเลยเสียดายไหมครับกับการที่กับผมที่ผมถามในมุมว่าเสียดายไหมครับคือเสียดายไหมครับกับการที่วงพอสต้องจบยก2โดยที่ไม่ควรจบแบบนั้นไม่ครับเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยผมคิดว่าผมทำอะไรได้อีกเยอะโดยที่ณเวลานั้นผมก็มีแรงแล้วผมก็มีเพื่อนที่เปิดประตูช่วยอยู่อีกเยอะมากมายเอางี้ผมเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เพื่อนๆรู้ข่าวว่าผมสูญเสียโจ้สูญเสียเพื่อนเนี่ยมีคนชวนผมไปนอนที่บ้านเพียบเลยเพราะเขารู้ว่าผมอยู่คนเดียวแล้วแบบนอนมันจะโอเคไหมคุณโป้ชวนผมไปนอนที่บ้านโป้โยคีเพย์บอยครับเขานอนอยู่กับผมหลายคืนผมจำได้นะแล้วจนผมเกรงใจเขาบอกโป้ไม่เป็นไรเฮ้ยขอบคุณมากเฮ้ยนอนอยู่อีกได้นะเว้ยไม่เป็นไรโป้เราขอบคุณมากไม่อยากบอกว่าเกรงใจเพราะเขาจะบอกว่าไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นไรโป้คุณณดุลฟรายเดย์ชวนผมไปนอนที่บ้านผมก็นอนบ้านดุลหลายคืนเขาให้ผมนอนบนเตียงนะครับเขาปูตัวเองนอนกับพื้นผมถามเฮ้ยดุลทำไมทำงี้บอกให้คนจีนเขาให้แขกนอนบนเตียงผมก็รู้เขาพูดจริงหรือเปล่านะแต่ผมก็ซาบซึ้งในไอเดียคุณหนึ่งซิลิปวันเนี้ยครับชวนผมไปอยู่ด้วยแบบทุกคนยื่นมือเข้ามาช่วยยุดคนยื่นมือเข้ามานอนมาอยู่วงเราแล้วกันฟรายเดย์บอกนอนมาอยู่วงเราเนาะทีโบนบอกเฮ้ยมึงอยู่กับพวกพี่ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็นึกว่าเรื่องอาชีพผมไม่เคยห่วงเลยเพราะว่าผมมีเพื่อนอะไรแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นแค่เรื่องของพอสแต่คราวนี้เพื่อนอีก2คนเขาก็มีทางไปเราก็ควรจะมองไปข้างหน้าเราก็ควรมีทางไปเหมือนกันผมเป็นคนเดียวในวงหรือเป็นคนเดียวในของทั้งหมดที่ทำเรื่องนี้บ่อยที่สุดเขียนถึงโจ้มีข้อความผมอยากจะเขียนอะไรผมก็เขียนโดยที่ผมไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่าผมก็เขียนและดันมีคนชอบในสิ่งที่ผมเขียนจนเป็นเรื่องเป็นราวจนผลักดันให้ผมเป็นนักเขียนผมก็เขียนหนังสือเขียนอะไรนะผมก็ทำมาตลอด
ขึ้นเวทีผมก็จะแนะนำไม่เคยลืมแนะนำโจ้ตลอดเวลาแนะนำจนกระทั่งหลังๆเนี่ยมันมีทรายบางอย่างผมบอกไม่ได้ว่าคืออะไรมีทรายมาบอกว่าพอเธอนอกูเหนื่อยแล้วผมรู้สึกถึงคำนี้ว่าแต่พูดด้วยการยิ้มแย้มนะแบบพอแล้วมึงพอแล้วกูจะไปแล้วในชีวิตจริงเขาอาจจะไปนานแล้วแต่ผมรู้สึกผมดันเป็นคนเดียวที่ผมรีมายเขาบ่อยแล้วผมว่าหลังๆเนี่ยคนก็เริ่มไม่ได้สนใจเรื่องนี้น้อยลงผมรู้สึกว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำดีกว่าผมพูดบ่อยไปละผมรีมายเขาบ่อยไปละนานๆทีดีกว่าผมกำลังรู้สึกแบบนี้แล้วผมก็เริ่มสังเกตมากขึ้นเรื่อยๆในจุดนี้จนกระทั่งมันมีงานเมื่อไม่นานที่อุทัยธานีครับมีคนจัดว่าล้ำลึกโจ้อะไรเงี้ยนะเราไปเล่นเราอยู่บนเวทีผมเห็นคุณแม่โจ้นั่งอยู่ข้างล่างแล้วคนอุทัยธานีเต็มเลยเฮโบกไม้โบกมือบางคนร้องไห้มาเล่นเพลงพอดเฟ้นยืนร้องผมดันรู้สึกลึกๆว่าโจ้แม่งยืนอยู่แล้วบอกให้น้องมันร้องมึงไปกันต่อเลยเฮ้ยโชคดีมึงไปกันต่อกูเหนื่อยแล้วผมรู้สึกถึงความรู้สึกแบบเนี้ยโดยที่ผมบอกไม่ได้ผมได้ยินไปเองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยมันควรจะปล่อยมือแล้วมันก็มีคอนเสิร์ตใหญ่วงพอสเมื่อไม่นานมานี้ใช่แล้วที่มีคนบอกว่ามันจะมีภาพโฮโลแกรมอะไรสักอย่างที่เป็นรูปโจ้นะผมเรียกไม่ถูกนะครับผมก็ตั้งใจว่ากูจะส่งมึงงานนี้นะกูจะส่งมึงงานนี้ขอให้มึงมึงเดินทางโดยสวัสดิภาพซึ่งจริงๆเขาอาจจะไปนานแล้วผมไม่รู้นะมันเป็นแค่ใจผมที่คิดแบบนี้แล้วในใจณวันนั้นผมรู้สึกว่าผมเขียนอะไรบางอย่างลงไปในช่องทางโซเชียลว่าเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่ผมเขียนถึงโจ้ซึ่งมันก็ถูกแชร์กันไปมากมายจากหน่วยงานสื่อบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันก็ถูกแชร์ไปเยอะจริงๆบนเวทีคอนเสิร์ตมันจะมีซีนที่โจ้ออกมายืนโบกมือครับแล้วหันหลังแล้วเดินเข้าประตูผมจำได้ว่าผมยืนอยู่แล้วผมหันไปมองแล้วปากมันพูดออกมาเองลาก่อนนะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นผมจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมลืมเขาหรือตัดเขาออกจากใจนะผมใช้คำว่าผมเก็บเอาไว้ลึกข้างในแล้วก็จะไม่เอามาพูดทำเพลื่อใดๆอีกแล้วพอแล้วใช่แล้วก็ขอให้เขาโชคดีลาก่อนซึ่งจริงๆแล้วเรื่องที่ผมพูดถึงโจ้มันก็มีเท่านั้นแหละผมพูดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาเพราะเราอยู่ด้วยกันแค่4 ปีครับมันก็มีเท่านั้นแหละคุณอยากฟังผมก็เล่าเรื่องเดิมซึ่งคนก็อยากฟังซึ่งผมก็มีทั้งเขียนหนังสือแล้วอะไรแล้วพอแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยขอให้โชคดีลาก่อนซึ่งหลังจากวันนั้นผมก็เหมือนกับว่ามันก็สงบไปเลยนะผมไม่รู้มันจะใช้คำว่าอะไรเหมือนปล่อยมือเหมือนจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่แล้วแหละผมแค่ไปกำเขาไว้เองเราต่างหากที่เรากำเขาไว้เองแต่ตอนนี้ผมลาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครติดตามก็คือเหมือนกับพี่เนี่ยเอาเพลงที่พี่โจ้เคยบันทึกไว้เอามาทำรักอยู่รอบกายใช่ครับนะแล้วตอนนั้นก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วนั่นก็คือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของพอสในยุคปัจจุบันตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอีกครั้งมันจริงๆผมเป็นคนช่างวางแผนนะผมจะเป็นคนวางแผนเตรียมการทำนู่นทำนี่ช่างคิดช่าง manage ครั้งนั้นผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ได้ผมยังเขียนอยู่เลยผมทำตัวเป็นแมงกะพรุนคือน้ำพัดไปทางไหนกูก็ไปทางนั้นละกันผมไม่รู้อะไรตอบอะไรไม่ได้ชีวิตชะตาชีวิตจะไปไงก็ไปครับผมเชื่อว่ามันมี3อย่างที่เรากลับมา1เลยพวกเราเอง2เลยผู้สนับสนุนมีไหม3สำคัญที่สุดคือคนฟังเขายังเอาเราหรือเปล่าซึ่งมันตอบไม่ได้เลยเรารู้อย่างเดียวว่าเรายังอยู่ซึ่งก็ไม่ครบด้วยคือกว่าจะมาถึงตรงนี้คุณเอมันไม่ได้ง่ายเราเคยไปเสนอหลายที่รักอยู่รอบกายเนี่ยไม่มีใครเอาเพราะว่ายังไงต่อนักร้องก็ไม่มีเอาไปแล้วยังไงคนฟังมีหรือเปล่าก็ไม่รู้มันหายไปตั้งนานแล้วและไอ้ที่เหลืออยู่3คนก็ไม่ใช่กระบอกเสียงของวงด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ว่ากันปรากฏว่ามีคนเดียวที่เอาตอนนั้นคือคุณฟองเบียร์
ครับ ฟองเบียร์บอกพี่อยู่กับผมนี่แหละบอกว่าอ่ะชะตาชีวิตพัดไปทางไหนก็ทำแล้วกันก็ทำโดยที่ไม่รู้ด้วยว่ารักอยู่รอบกายคนจะรับไม่รับปรากฏว่ามันมีฟีดแบ็กที่ดีก่อนหน้านั้นเรามีคอนเสิร์ตวงพอสที่จัดโดยรายการมาจัง ครับ ที่เอาเราไปสัมภาษณ์แล้วก็เริ่มมีกระแสคนเริ่มคิดถึงวงพอสมีคำถามทิ้งท้ายที่พี่เปิ้ลหัตถยาถามผมจะกลับมาทำด้วยกันอีกไหมพวกคุณ3 คนผมยิ้มทุกคนก็ยิ้ม3 คนมันแล้วแต่ว่ามีคนรอฟังหรือเปล่ากับพี่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับทิ้งคำถามอย่างนั้นไว้พอมันเริ่มมีกระแสเริ่มมีงานแฟตครั้งต่อมาที่เอาเราไปร้องน้องก้อยซะเทเซโกะมาร้องผมก็รู้สึกว่าเริ่มมีคนที่อยากจะฟังเราเพิ่มมากขึ้นพอหลังๆเนี่ยพอมีรักอยู่รอบกายออกไปอ่ะมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ฟองเบียร์หันมาบอกผมพี่เริ่มคิดได้แล้วว่าพวกพี่อ่ะจะไปกันต่อยังไงดีครับผมก็มันก็ต้องมีนักร้องอ่ะก็จะให้ทำยังไงอ่ะตอนแรกแล้วก็เอาเพื่อนที่สนิทกันไปขายโชว์ด้วยกันก่อนจิรากรบ้างมาเลียมบ้างคิววงฟลัวบ้างใครบ้างมาช่วยด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยสักครั้งนี้มันก็เริ่มยากขึ้นทุกทีครับเพราะว่าถ้ามาเลียมเราก็ต้องเปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ผู้หญิงหมดซึ่งมันก็เริ่มลำบากนะเราก็จับต้นจนปลายไม่ถูกมันพอดคืออะไรกันแน่จนกระทั่งในโซเชียลมีคนเขียนเมสเสจมาหาพี่ผมขออนุญาต cover แล้วอยู่รอบกายนะครับ เขาก็ตอบกลับไปยินดีครับไม่แน่เราอาจได้ร่วมงานกันนั่นไงจุดประกายเขาก็เลยไปลือกันว่าวงพอสรับออดิชั่นนักร้องใหม่ขอเพียงแค่คุณ cover รักอยู่รอบกายเข้ามาสมบานเลยคือกลายเป็นโปรเจกต์โดยไม่รู้ตัวโดยที่ไม่มีโปรเจกต์ฟองเบียร์ก็เลยมาสะกิดพวกพี่3 คนต้องทำนะครับพี่เลือกมาผมก็เลยเลือกมาคนละคนผมเลือกคนนึงเลือกคนนึงบอสเลือกคนนึงตอนแรกมี3 คนไปทัวร์ด้วยกันเลยไม่มีใครรู้นอกจากเราจะไปร้องของจริงครับไอ้เจ้านี่วันนี้มึงร้อง3 เพลงนี้มึง3 เพลงนี้มึง3 เพลงนี้งานต่อไปมึงร้องสลับเพลงในงานเดียวเลยใช่เฟ้นอยู่หนึ่งในนั้นมึงสลับเพลงกันวันนี้มึงร้องเพลงนี้แล้วมึงร้องเพลงนี้นี่มึงร้องเพลงนี้แล้วเราก็ดูฟีดแบ็กว่าใครดีสุดซึ่งตอนแรกมันพอๆกัน3 คนไอ้นั่นก็ดีนี่ไอ้นี่ก็ดีอย่างนั้นแล้วช่วงที่ไม่ได้ร้องมึงก็มาช่วยคนอื่นเขาประสานอะไรเงี้ยจนกระทั่งมันมีงานหนึ่งที่อีก2 คนเขาไปไม่ได้เหลือเฟ้นคนเดียวจำได้ว่าหลังเวทีบอสบอกเฟ้นมึงคนเดียวไหวเปล่าเฟ้นสบายครับพี่ลองดูนะบอกลองดูครับพี่งานที่ร้านนั่งเล่นทองหล่อผมจำได้เลยเอกมัยงานนั่งเล่นปรากฏว่ามันดีมากคนดูเฮบอสก็เคลิ้มกับบรรยากาศที่มันพาไปหยิบไมค์มาขอเสียงให้เฟ้นนักร้องของเราครับจบเลยกลายเป็นเลือกแล้วประกาศแล้วนับจากนั้นมาเราพี่เฟ้นก็เลยกลายมาเป็นนักร้องยุคใหม่ใช่เพราะผมยังจำได้เลยว่าตอนที่ผมทำรายการนักผจญเพลงแรกๆที่ผมเชิญวงพอสพี่รอไปห้องอัดที่ DBS สตูดิโอตรงเหม่งจ่ายมาตอนนั้นยัง3 คนอยู่เลยใช่ยังไม่มีนักร้องนำผมจำได้ว่าเพลงที่ว่างหรืออะไรพี่ยังเป็นคนร้องอยู่เลยเราเคยไปทัวร์แล้วร้องกันเองด้วยนะใช่ไหมโคตรอายก็เลยแต่ว่าพี่เฟนก็ต้องถือว่าเข้ามาเติมเต็มกับการเป็นพอสยุคใหม่มันเป็นวงใหม่ที่เคยเป็นวงเก่ากันมาก่อนมันเหมือนวงดนตรีวงใหม่ครับเพราะว่าผมกับเวลาที่แยกกันไปมันนานกว่าเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันอีกนะเราหายกันไปเป็น10 ปีอย่างผมกับบอสเนี่ยแทบไม่เจอกันพอมาเจออีกทีมันกลายเป็นผู้ใหญ่อายุ40 กว่ามันไม่ใช่เด็กอายุ20 กว่าแล้วความคิดความอ่านมันก็เหมือนก็เป็นคนละคนไปแล้วในจุดที่มันต่อหากันเนี่ยบางจุดเรายังมีมารยาทต่อกันซึ่งถ้าเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนผมกล้าถีบกันโดดถีบหลังเท้าลูบหัวอะไรเงี้ยมันทำไงเนี่ยมันเด็กแต่ตอนนี้ผมไม่ทำกับเขานะครับเพราะผมรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้วมันก็มันมีมารยาทต่อกันไปซะแล้วมันอีกเวอร์ชันนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เชิงวงเดียวกันหรอกแล้วก็มีส่วนของเฟ้นมาผมก็รู้สึกว่ามันคือการทำวงใหม่มากกว่าแต่ทุกครั้งที่มันไปเล่นมันก็ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆเพราะเพลงลิสต์มันก็ยังเป็นเพลงหันไปเราก็เจอหันไปก็เจอบอสอะไรเงี้ยผมแล้วมันก็คิดถึงเนาะอะไรเงี้ยครับเฟนมีความแตกต่างจากพี่โจยังไงบ้างผมก็รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่าง2 คนนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารีแอคชั่นของเฟนกับผมมันไม่เหมือนรีแอคชั่นของเพื่อนครับมัน
เฟ้นอาจจะรู้สึกผมเป็นอาวันหรือเป็นพี่อะไรสักอย่างคราวนี้การ reaction มันก็แตกต่างกันครับแล้วเฟ้นมันอยู่ในยุคที่มันมาในยุคใหม่เอาว่าถ้าเปรียบเทียบคอมแพร์กันจริงๆพี่นอคนนี้กับพี่นอคนนั้นก็คนละคนกันช่วงอายุห่างกันมันเทียบกันไม่ได้แต่ความรู้สึกผมอะผมว่าอินเนอร์ของโจ้เขามาจากการเป็นนักดนตรีล็อกในยุคเวลานั้นโจ้จะมีความดีฟจะมีความร็อกเกอร์ดูจากวิธีแต่งตัวก็ได้โจ้ก็ใส่กางเกงยีนจะใส่เสื้อสีดำๆไว้ผมยาวนู่นนี่เหมือนนักดนตรีล็อกครับไอดอลเขาอาจจะเป็นพีแอดคาราบาวเป็นอิลิกมาตินอะไรเงี้ยครับยุคนั้นมันเป็นแบบนั้นแล้วโจ้ก็จะไปในทางร็อกเกอร์อารมณ์ดิฟๆได้เหมือนที่ทุกคนรู้กันแต่เฟ้นมันเป็นเด็กสดใสมันใส่กางเกงลายดอกไม้มันขึ้นไปหัวล้อบนเวทีมันเต้นสายก้นมันทำหลายอย่างที่โจ้ไม่ทำโจ้มันพาเราไปในแอเรียนี้แต่เฟ้นมันพาเราไปในแอเรียหนึ่งที่มันสนุกสดใสล่าเริงฟังดูเหมือนเป็นคนเดียวกันร้องเพลงเพลย์ลิสต์เดียวกันในเวอร์ชั่นหยินหยางคิดอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่เฟ้นมันพาเราไปในพื้นที่ที่สนุกสนานได้ครับของโจ้จะไปในดีฟด้านอารมณ์ได้คราวนี้ถ้าเอาคอมแพร์กันจริงๆนะผมว่าสกิลในการร้องไม่ได้ต่างกันมากครับผมรู้สึกบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่งี้สู้พี่โจ้ไม่ได้ไม่คุณชอบพี่โจ้แต่คุณจะดูถูกเฟ้นมันก็ร้องดีมากมันก็ร้องดีผมเคยด้วยความที่มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้กันผมบอกโจ้ร้องดีไม่ดีผมไม่รู้แต่จริงผมก็รู้นะแค่ผมไม่แคร์มันร้องดีหรือเปล่าเฟ้นก็เหมือนกันจนบางทีผมก็เหมือนเอาเฟ้นคุยเล่นกับเพื่อนเฮ้ยร้องให้ดีในเพลงนี้เฟ้นร้องไว้ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยผมก็คูดเล่นอย่างเงี้ยนะผมประจำเพื่อนผมไม่หันขวับพี่ผมจะไปร้องตามได้ไงนั่นมันอีเฟ้นเลยนะพี่ผมก็เฮ้ยเขามองว่าเฟ้นร้องเก่งมากแต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าผมอยู่ใกล้ทั้งสองคนผมไม่ได้รู้ผมไม่ใช่แฟนเพลงเขาผมเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเฟ้นมันร้องเก่งมากในสายตาคนทั่วไปพอสในเวอร์ชั่นวันนี้แฮปปี้ไหมครับทำเพลงเล่นคอนเสิร์ตโชว์ทุกวันนี้มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งมันมีความสุขพร้อมผมแค่รู้สึกว่าสำหรับผมวงพอสทุกวันนี้มันเหมือนกับเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินคือผมเลิกคิดไปแล้วครับทุกวันนี้มันคือกำไรมากๆกำไรผมเคยพูดกับบอสว่าหลังจากนี้มันจะไปได้แค่ไหนมันก็กำไรมากแล้วนะมันเคยสุดทางมาแล้วผมเคยแต่งเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าระหว่างทางเหมือนบอกว่าฉันและเธอมาด้วยกันจนถึงวันนึงมันจบเรื่องแล้วมันโกแล้วแต่เรายังไม่ตายเราจะทำยังไงต่อวะเราจะไปไหนต่อดีวะซึ่งตรงนั้นเราไม่รู้แล้วครับเฟ้นมาทำให้เราไปต่อได้โดยที่เราไม่รู้คือตรงนี้มันคือว่าเหมือนผมอยากนั่งรถไฟไปเชียงใหม่แล้วผมถึงเชียงใหม่แล้วมาถึงแล้วไงต่อวะแล้วเฟ้นเหมือนพี่มาขึ้นขบวนนี้ไปต่อกันอีกซึ่งผมก็รู้สึกว่าถึงเชียงใหม่กูก็แฮปปี้แล้วนะอะไรเงี้ยถึงวันนี้ผมก็รู้สึกแฮปปี้แล้วเพราะว่าถ้าไปคอมแพร์กันความสนุกสมัยก่อนมันคือความสนุกแบบเด็กครับเฮ้ยออกชุดใหม่คนจะชอบปะวะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเงี้ยวันนี้มันเป็นอีกมุมมองนึงใช่แล้วอย่างนี้ตอนนี้มีการคุยกันไหมครับหรือว่าพอสเองได้มองไหมครับว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่นะหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะทำซิงเกิลนะมีอัลบั้มนะหรือตอนนี้คือปล่อยให้มันเป็นกำไรวงพอสมันเหมือนในยุคนั้นมันเหมือนเด็ก4 คนลงเรือไปด้วยกันแล้วก็พายเรือกันไปเจอเมืองนู้นเมืองนี้ทักทายเพื่อนต่างๆแล้ววันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาในเรือเหลือ3 คนผมไม่รู้อีกคนหนึ่งไปไหนแล้วเราก็พายต่อไม่ไหวเราสรุปว่าเราเอาเรือไปเก็บไว้เกาะล้างพลางเรือไว้แล้วแยกย้ายกันไปวันหนึ่งเวลาผ่านไปเด็ก3 คนที่เหลือเนี่ยมันโตเป็นผู้ใหญ่มันมาเจอกันแล้วคนนี้มันพาเพื่อนมาอีกเพื่อนที่มันมาด้วยกันพากันไปที่เรือลำเดิมแล้วก็ขยายต่อเรือจนเป็นเรือลำสำเภาลำใหญ่เราก็มีทีมงานมีกัปตันมีต้นหนมีลูกเรืออะไรมากมายแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยกลับไปเล่นเรืออีกครั้งดีกว่าคราวนี้เราก็ไปเส้นทางเดิมไปเจอเมืองเดิมที่เราเคยแวะผมเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่
อยู่ในเรือแล้วผมก็มีหน้าที่ทักทายเพื่อนเก่าๆตามเมืองที่เราไปจอดเฮ้ยจำพวกเราได้ไหมเฮ้ยเรามาแล้วนะเฮ้ยเจอกันนะสวัสดีนะแต่ผมไม่ขับเรือเข้าใจไหมครับคือผมอะทุกวันนี้ผมอายุ50กลไกทางการตลาดมันทำให้คลื่นลมมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมาะกับวิสัยทัศน์ของคนอย่างผมถอยสิ่งที่ผมกลัวคือผมจะไม่เป็นคนแก่ที่เฮ้ยกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงต้องเชื่อกูผมรู้สึกว่าเฟ้นในเวลานี้อะแก่กว่าผมในเวลาที่ผมขับเรือลำเดิมอีกเพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาอะได้โลดแล่นโดยที่น้องมึงทำไปพี่อยู่ข้างหลังกูซัพพอร์ตมึงเต็มที่มึงสงสัยอะไรมึงถามกูช่วยมึงทุกอย่างแต่กูจะไม่ขับเรือลำนี้นั่นคือปัจจุบันชัดเจนมากๆนี่คือพอสณปัจจุบันครับวงดนตรีวงหนึ่งที่โตมากับเรานะกับเพลงหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอมันเห็นทั้งหลากหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นพอสเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยเหมือนหนังแบบพล็อตดีๆเลยนะเรื่องเมื่อกี้นี้ผมโคตรอยากเขียนเนี่ยแต่ภารกิจคือไปตามหาไอ้คนนึงที่ตื่นมาแล้วหายไปมันไปไหนผมโคตรอยากเขียนเรื่องนี้นะแต่ผมเขียนไม่เป็นแต่ผมจินตนาการได้แสดงว่าจากนี้ไปพอสจะเป็นยังไงยังไม่รู้หรอกแต่เพียงแค่ว่าเราจะกลายเป็นคนที่อยู่ในเรือและให้คนใหม่ๆได้เดินทางเอพิโซดหน้าผมว่าต้องอยู่ที่เฟนเป็นคนเขียนแล้วครับว่านิทานเรื่องนี้จะไปยังไงใช่ครับผมว่ามันเป็นช่วงเวลาของเขานะในเวลาที่อายุเท่ากันน่ะโจจากไปตอนผม28ครับทุกวันนี้เฟน32แล้วนะเฟนแก่กว่าวันที่โจจากผมไปอีกเขาไม่ใช่เด็กแล้วเขาอยู่ในวัยที่มันผมขอเป็นคำถามสุดท้ายพี่นอคำถามสุดท้ายสำหรับพี่นอแล้วภาพนิทานทั้งหมดในสตอรี่เรื่องพอสเนี่ย สำหรับพี่นอแล้วพอสมันคืออะไรสำหรับพี่เพราะในบางมุมก็เหมือนพี่จะเล่าเหมือนกับก็ไม่ได้แคร์มันมากนะแต่ในขณะเดียวกันพี่ก็เล่ามาด้วยความรู้สึกพี่ผูกพันกับมันมากและในขณะเดียวกันเหมือนกับว่ามันก็คือจุดเริ่มต้นทุกอย่างของพี่เหมือนกันผมมาดันเป็นเด็กที่มันมีไม่กี่คนที่อยากโตมาเป็นแบบเนี้ยแล้วผมก็ได้เป็นแบบที่ตอนเด็กๆผมฝันไว้อะเพราะฉะนั้นผมถือว่าชีวิตผมมันเป็นไปตามใจที่ผมอยากจริงๆมันเป็นไปตามสิ่งที่ผมฝันผมอยากจะเป็นผมอยากทำแบบนี้ผมอยากเป็นแบบนี้แล้วผมก็ทำได้แล้วมันก็โชคดีด้วยที่มันไปไม่สุดเพราะมันทำให้ผมมีเส้นทางแนวนอนที่มันยาวผมไม่ได้ดังตุ้มแล้วก็แบบมันยังมีขึ้นไปปั๊บกลับมาเจอความลำบากกลับมาเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้กลับมาเปลี่ยนวงกลับมาเปลี่ยนรสชาติมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีรสชาติในการใช้ชีวิตซึ่งวันหนึ่งพอเรามานั่งคุยกันอย่างเงี้ยแล้วเราพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยผมพูดได้เป็นวันๆเลยผมเล่าได้ผมอวดได้เป็นวันๆเลยว่ามันทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องของพอสมันเป็นหนังได้จริงๆด้วยโดยที่ผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมไม่รู้ว่าพอสคืออะไรผมไม่รู้เลยมันเป็นแค่ชื่อเรียกกิจกรรมกลุ่มที่พวกเรามาทำร่วมกันแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์รายบุคคลซึ่งจริงๆแล้วผมเคยถามโจ้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของมึงคืออะไรวะมันถามว่าแล้วมึงคืออะไรโหยการที่กูขึ้นเวทีแล้วกูเล่นคนมีเสียงกรี๊ดกราดชอบกูแล้วมึงอะมันเงียบไปสักพักแล้วมันก็หันมาบอกผมว่ากูอยากจูงลูกไปส่งโรงเรียนจนกระทั่งวันที่เขาจากไปเขาก็ไม่เคยทำครับคราวนี้จุดคนเรามันไม่เหมือนกันผมแค่จำบางอย่างที่เขาพูดได้เพราะว่าหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นโจหรือบีผมอายุน้อยกว่าเขาผมรู้สึกได้บางมุมว่าทั้งสองคนนี้บางมุมเขาเห็นผมเป็นน้องชายครับที่เขาพยายามจะสอนให้น้องมึงอย่างงู้นอย่างนี้สิแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนชอบโจทุกคนหลงไหลในความเป็นตำนานหรือตัวเขาอะไรก็แล้วแต่ whatever ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ถ้าคุณชอบผู้ชายคนนี้คุณมองเลยมาหน่อยผมยืนอยู่ข้างหลังเขาแค่นั้นแหละครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณ